여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับ 오늘 목사님께서 한국말 알아듣는 사람이 한 명도 없다 그러니까 얼마나 감사한지 모르겠어요. อาจารย์บอกว่าไม่มีคนฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องสักคนรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ 무슨 말인지 알아듣는 거 모르겠습니다. ไม่รู้ว่าจะฟังเข้าใจรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ 네. 한국말 알아듣는 사람이 아무도 없어서 감사하다고요. รู้สึกขอบคุณที่ไม่มีใครฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องนะครับ 들을 길인 자는 들을지어다. ครับคนที่ฟังได้ก็ฟังนะครับ 자, 우리 누가복음 보겠습니다. ครับขอดูในพระคัมภีร์ลูกานะครับ 누가복음 8장 11절부터 15절까지만 읽겠습니다. ในลูกาบทที่8นะครับตั้งแต่ข้อที่11ถึง15นะครับในลูกาบทที่8ตั้งแต่ข้อที่11ถึง15นะครับคำเปรียบนั้นก็อย่างนี้เมล็ดพืชนั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้าผู้ตกตามหนทางได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วมาชิงเอาพระวจนะจากใจของเขาเพื่อไม่ให้เชื่อและรอดได้ซึ่งตกที่หินนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความปรีดีแต่ไม่มีรากเชื่อได้แต่ชั่วคราวเมื่อถูกทดลองเขาก็หลงเสียไปที่ตกกลางหนามนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วออกไปและความปราลดปรารมทรัพย์สมบัติความสนุกสนานแห่งชีวิตนี้ปกคลุมเขาผลของเขาจึงไม่เติบโตและซึ่งตกที่ดินดีนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียร태국계 청년 형제 한번 손 한번 들어보세요. ครับบราเดอร์ในโบสถ์ประเทศไทยยกมือขึ้นหน่อยครับ 네. 청년 형제 장가 안 간 사람? ครับคนที่ยังไม่แต่งงานนะครับบราเดอร์ที่ยังไม่แต่งงานใช่ไหมนะครับ 야, 저쪽에 형제님. คนโน้นบราเดอร์ 성기 제가 오늘 표적을 기적을 하나 보여드리겠습니다. 기적. เดี๋ยวผมจะให้เห็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะครับ 성기책 가져와. 성기책 가져와. ครับเอาพระคัมภีร์ขึ้นมาหน่อยครับ 지금 기적을 어떻게 기적을 베푸고 있으면 지금 기적을 베푸고 ต 있습니다. อนนี้ผมกำลังให้เห็นปาฏิหาริย์นะครับบราเดอร์ครับ Come quickly. ครับมาขึ้นมาเร็วๆครับมาฟังผมหน่อย 잘 보세요. 어떤 기적을 베푸고 있는가? ครับดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นปาฏิหาริย์นะครับครับเอาพระคัมภีร์วางไว้ตรงนี้ครับ 이거 누가 가져왔습니까? ครับใครเป็นคนเอามาครับ 네. 네 말이 맞으면 내가 50만 세파자 주겠다 이거지. ถ้าคำพูดของเธอถูกต้องเนี่ยผมจะให้มือถือนี้นะครับ 이거 50만 세파짜리야. 핸드폰. 네 말이 맞으면 이거 주겠다 이거지. ถ้าคำของเธอถูกต้องเดี๋ยวฉันจะให้ 근데 네 말이 틀리면 내가 이것을 가지겠다 이거지. แต่ถ้าคำของเธอผิดฉันจะเอาอันนี้ไป 이 게임 한번 해볼랍니까? เราลองมาเล่นเกมไหมครับ 예? 그래. 예. 자, 이 청년이 이 물건을 가졌다고 동의하시는 손 한번 들어보세요. ใครที่เห็นด้วยว่าคือบัตเตอร์คนนี้น้องคนนี้เนี่ยได้เอาพระคัมภีร์มายกมือขึ้นหน่อยครับใครที่เห็นด้วย 네, 좋습니다. 감사합니다. ครับขอบคุณนะครับ 여러분 잘 속아줘서 감사합니다. ครับขอบคุณที่ถูกหลอกนะครับ 제가 가져온 것에 동의하시는 손 한번 들어보세요. ใครที่เห็นด้วยว่าผมเป็นคนเอามายกมือขึ้นหน่อยครับ 네, 됐습니다. 네. ครับโอเคนะครับ 오늘 제가 이번에 와서 세미나를 하는데 ครั้งนี้ผมได้มาแล้วมาจัดงานอบรม 제 말을 이해하려면 ถ้าจะเข้าใจคำของผม 이제
이번에 이것을 이해할 수가 있습니다. ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนถึงจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดได้ครับ 여러분들은 다 속고 있습니다. ทุกท่านตอนนี้กำลังถูกหลอกกันอยู่ทั้งหมด 여러분이 ครับ 청년이 성경을 가졌다고 말했습니다. ทุกท่านพูดว่าเขาคนนี้เอาพระคัมภีร์มา 왜냐하면 여러분들은 보는 것에 있어서 그렇다는 것입니다. เพราะทุกท่านจะเชื่อในสิ่งที่ทุกท่านเห็นครับ 성경을 하나 보겠습니다. จะขอเดินพระคัมภีร์ก่อนนะครับ 고린도후서 8장 4장 18절을 보겠습니다. จะดูใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่18นะครับ 네. 우리가 바라는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이니 보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원하다고 되어 있습니다. ได้บอกว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันแป๊บเดียวครับและสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันชั่วนิรันดร์ครับ 예. 자, 우리 예수를 믿는다는 것, 여러분이 예수를 믿는다는 것은 สิ่งที่จะบอกว่าการเชื่อพระเยซู 보이는 세계가 아니고 보이지 않는 세계를 믿는 것입니다. เชื่อในโลกที่มองไม่เห็นไม่ใช่โลกที่มองเห็นครับ 믿음의 세계에 들어가려면 ถ้าจะเข้าไปสู่โลกแห่งความเชื่อ 보이는 세계에서 보이지 않는 세계로 떠나야 됩니다. จะต้องออกเดินทางจากโลกแห่งที่ไม่มีมองไม่เห็นและไปสู่โลกที่มองเห็นไปสู่โลกที่มอง 보이는 ไม่เห็น 세계인 사람 믿음의 세계에 들어갈 수가 없습니다. คนที่อยู่ในโลกที่มองเห็นจะเข้าไปสู่โลกแห่งความเชื่อไม่ได้ครับ 보이는 세계를 떠나야 믿음의 세계에 들어갈 수가 있는 것입니다. ต้องออกมาจากโลกแห่งการมองเห็นถึงจะเข้าไปสู่โลกของแห่งความเชื่อได้ครับ 보고 듣고 느끼고 맛보고 이런 것은 이제 오감의 세계인데 การมองเห็นการรู้สึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือมันเป็นความประสาทสัมผัสทั้ง5ครับ 이걸로 우리가 하나님을 알 수 있는 것이 아니라는 것입니다. มันไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักพระเจ้าด้วยสิ่งนี้ครับ 하나님은 하나님의 계시로만이 알 수가 있습니다. เราจะรู้จักพระเจ้าด้วยการปรากฏการณ์ของพระเจ้าเท่านั้น 계시라고 말하면 쉽게 말해서 이제 저 밖에서 여러분 친구가 왔는데 여러분 친구들은 여러분을 볼 수가 없습니다. คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนเรามาจากข้างนอกและทุกท่านคงมองไม่เห็นเพื่อนที่มา 여러분 창문 열고 내가 보여줘야만이 볼 수가 있는 것입니다. ทุกท่านต้องเปิดหน้าต่างแล้วไปดูถึงจะเห็นเพื่อนได้ครับ 이걸 보면 계시라고 말합니다. อันนี้เรียกว่าการคำนาย 자, 우리가 바라는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이 아니 보이는 것은 잠깐이요 보이는 것은 가짜다 템포라리다 영원한 게 아니다. คือพระคัมภีร์ได้บอกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคือมันยาวนานแต่สิ่งที่มองเห็นมันแป๊บเดียวเท่านั้นครับ 그러니까 여러분들이 이 보이는 세계인 사람은 사단에게 속을 수밖에 없습니다. คนที่อยู่ในโลกแห่งการมองดูมองเห็นเนี่ยจะได้ถูกมารหลอกเท่านั้นครับ 그러면서 이제 고린도후서 5장 7절에 뭘 말하고 있냐면 แล้วใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่7ก็ได้พูดบอกว่า 우리가 믿음으로 행하고 보는 것으로 행치 않는다고 말하고 있습니다. ได้บอกว่าคือเราได้กระทำด้วยความเชื่อครับไม่ใช่ตามที่ตาที่มองเห็น 그러면 여러분의 삶을 한번 돌아보시기 바랍니다. งั้นเราลองมาย้อนมองดูชีวิตของเรานะครับ 성경은 이제 우리 예수를 믿는 사람들 우리 믿음으로 행하고 보는 것으로 행치 않는다고 말하겠습니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าคนที่อยู่ในความเชื่อเนี่ยคือไม่ได้ด้วยตาที่มองเห็นครับ 많은 사람들이 보는 것, 느끼는 것, 자기 것을 이야기하고 있습니다. แต่คนมากมายจะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองมองเห็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกครับ 또 자기 진실을 말하고 있습니다. และพูดถึงความจริงใจของตัวเองครับ 가장 거짓되고 부패한 것이 사람의 마음이라고 말하고 있습니다. แต่พระคัมภีร์ได้บอกว่าสิ่งที่ล่อลวงและเสื่อมทรามที่สุดในโลกก็คือจิตใจของมนุษย์ครับ 가장 거짓된 게 사람의 마음인데 จิตใจของมนุษย์นั้นเสื่อมทรามที่สุดครับ 그런 우리는 거짓된 이 마음에서 나온 진실 나는 진실이야 내 마음이 자꾸 내 진실 내 느낌 내 것을 자꾸 이야기하는 것을 좋아합니다. แต่กับจิตใจที่ล่อลวงนี้เราก็จะบอกว่าฉันจีพูดจริงนะฉันจริงใจนะแล้วก็เอาสิ่งที่อยู่ในจิตใจที่มาล่อลวงนี้พูดเรื่อยๆครับ 이것은 가짜라는 이야기는 변한다는 이야기입니다. ที่มันบอกว่ามุสามันคือมันจะเปลี่ยน 사람의 마음은 늘 변합니다. จิตใจของมนุษย์เปลี่ยนอยู่เสมอครับ 그러니까 믿음으로 행하고 보는 것으로 행치 않는다고 했습니다. ได้บอกว่าได้ดำเนินด้วยความเชื่อเนี่ยคือจะไม่ได้ตาติดตามตาที่มองเห็น 우리는 어느 동안 보는 것을 말하고 느끼는 바로 살았습니다. แต่ที่ผ่านมาเราได้ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เรามองเห็นและรู้สึกครับ 이건 거짓 것인데 นี่คือสิ่งที่มุสาครับ 이걸 사실이라고 말하고 있습니다. แต่กลับพูดว่านี่คือความจริง 하나님은 많은 사람들은 옳으냐 그러냐
사실이냐 아니냐 여기에 목숨 걸다 죽은 사람이 많습니다. จะมีคนมากมายจะเสี่ยงชีวิตและจะลงทุนกับว่าอันนี้เป็นความจริงหรือไม่ใช่ความจริงอันนี้ถูกหรือผิดและเสียชีวิตกันไปเยอะครับ 하나님은 옳으냐 그러냐 관심 없습니다. แต่สำหรับพระเจ้าเราไม่มีถูกหรือผิดครับ 이건 범죄한 이후에 와진 것입니다. คือก็จะมีพูดถึงเรื่องหลังการกระทำผิดบาป 믿음이냐 불신이냐 이걸 보십니다. แต่พระเจ้ามองเพียงแค่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับ 하나님은 믿음을 축복하시고 พระเจ้าอวยพรในความเชื่อ 불신을 저주하십니다. และแช่งสาปในการไม่เชื่อครับ 하나님 영을 축복하시고 พระเจ้าอวยพรจิตวิญญาณ 육을 저주합니다. และสาปแช่งเนื้อหนัง 육은 육이고 영은 영이다. เนื้อหนังคือเนื้อหนังจิตวิญญาณคือจิตวิญญาณ 육이 아무리 좋아 보여도 영이 될 수가 없습니다. ไม่ว่าเนื้อหนังจะดูดีมากขนาดไหนแต่ก็เป็นจิตวิญญาณไม่ได้ครับ 오늘 여러분들이 이제 잘 들으시면 여러분 인생이 바뀔 수가 있습니다. ถ้าทุกท่านตั้งใจฟังในวันนี้ชีวิตของทุกท่านเปลี่ยนได้ครับ 인생의 터닝 포인트가 되고 จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตครับ 그다음에 생명을 얻는 기회가 됩니다. แล้วจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้รับชีวิตครับ 이번 집회에 내가 인생의 터닝 포인트가 된다 했었어요. เราลองพูดกันนะครับว่างานอบรมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต 시작 다 같이 시작. 1 2 3 네, 이번 집회에 내 인생의 터닝 포인트 될 것이다. งานอบรมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของฉัน 새로운 생명을 얻게 될 것이다. จะได้รับชีวิตใหม่ 자, 지금까지 여러분이 했던 말은 거짓말이라는 것이 여러분들. ครับคำพูดที่ทุกท่านเคยพูดผ่านมาเป็นคำพูดที่โกหกทั้งหมดครับ 이 성경책을 제가 가져왔습니다. ผมได้เอาพระคัมภีร์มาครับ 또 토고서 아프리카 도면 사기치고 있나 라고 모르겠는데 ไม่รู้ทุกท่านคิดว่าเอ้ยคนแอฟริกาคนที่มาจากแอฟริกาคนนี้กำลังโกงเราอยู่หรือเปล่าคิดอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับ 내가 사기치면 강사님 초청했겠어요. ถ้าเป็นคนขี้โกงแล้วจะเชิญผมมาเป็นผู้บรรยายเหรอครับ 자, 내 말이 이 청년에게 들어가서 일을 해서 이게 온 것입니다. คำพูดของผมได้เข้าไปในตัวของเยาวชนคนนี้เขาก็เลยได้เอาพระคัมภีร์มา 예, 겉으로는 여러분이 가져온 것 같은데 ผิวเผินเนี่ยดูเหมือน 청년이 가져온 것 같은데 เขาคนนี้ได้เอาพระคัมภีร์มา 실제로는 제 말이 이 마음속에 들어가서 일을 해서 가져오게 한 것입니다. แต่ความจริงแล้วคำของผมได้เข้าไปในตัวเขาได้ทำให้เขาเอาพระคัมภีร์มาครับ 그러니까 여러분들은 이 보는 것에 있었기 때문에 속았습니다. แต่ทุกท่านจะชินกับการมองเห็นทุกท่านก็ถูกหลอก 성경 말씀에 보는 것은 가짜다. แต่พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่เรามองเห็นเป็นสิ่งที่มุสา 보이는 것은 잠깐의 템포럴이다. สิ่งที่เรามองเห็นมันชั่วคราว 그래서 여러분이 보는 것에 반응하면 인생이 불행해지게 되어 있습니다. ถ้าเราตอบสนองกับสิ่งที่เรามองเห็นชีวิตของเราจะไม่มีความสุข 오늘 가시가 테스트를 해보세요. ลองดูกันนะครับ 여러분 아내들에게 ไม่ว่ากับภรรยาของเรา 여러분 남편에게 หรือกับสามีของเรา 자식들에게 หรือกับลูกของเรา 보는 대로 보이는 대로 말해보세요. ลองพูดตามที่เราเห็นดูสิครับ 분쟁을 하고 จะเกิดการสู้รบการทะเลาะกัน 불행해집니다. และไม่มีความสุขครับ 자, 이거 누가 가져왔습니까? อันนี้ใครเอามาครับ 아, 목사님이 가졌다. 사람 들어보세요. ใครที่บอกว่าอาจารย์เอามายกมือขึ้นหน่อยครับ 만 바뀌었네 갑자기. ครับ เปลี่ยนใจกันเหรอครับ 자, 그러면 이제 이 학생이 성경이 가져왔다고 했는데 이 나한테 거짓말한 겁니까 진짜입니까? งั้นนักเรียนคนนี้บอกกับผมว่าเขาเป็นคนเอามาเขาพูดจริงหรือโกหกครับเขาจริงมา 그래, 거짓말한 거예요. ครับโกหกครับ 그래서 이제 게임에 누가 이겼습니까? งั้นใครชนะเกมนี้ครับ 그럼 이게 누구 겁니까? งั้นอันนี้เป็นของใครครับ 될 것입니다. ครับ อันนี้เป็นของผมแล้วครับ 아마 써주세요. 불만 있으면 한번 쓰세요. ครับ ถ้ามีอะไรไม่พอ เราต้อง ใจ ให้เดี๋ยว พูดได้นะครับ울것 같다고. 아니 이게 그거 아니고 동의하세요 안 하세요? ครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ 이야기. เรื่องที่ผมพูดเห็นด้วยไหม 내가 ครับ 가져온 게 아니고 목사님이 가져온 거지. 다 이렇게 다 모든 분이 다 이렇게 그렇게 했는데 지금. ตอนนี้คนทุกๆคนเนี่ยเห็นด้วยหมดเลยว่าอาจารย์เป็นคนเอามาไม่ใช่ 난 죽어도 내가 가져온 거다. 이렇게 하면 아니면 아 จะ 목사. จะพูดว่าต่อให้จะเป็นยังไงก็ตามฉันเป็นคนเอามาหรือว่าอาจารย์เป็นคนเอามาจะพูดยังไงครับ 예, 그래 그거 바로 이게 바로 믿음이야 이게. ครับนี่คือความเชื่อครับ 그래서 선물로 주겠습니다. ครับผมจะให้เป็นของขวัญนะครับ
자, 그러면 지금까지 여러분이 인생 살아오면서 얼마나 인생을 잘못 살았는가 좀 이해가 되십니까? 안 되십니까? ทุกท่านเริ่มเข้าใจหรือยังครับว่าที่ทุกท่านใช้ชีวิตมาทุกท่านใช้ชีวิตมาผิดมากขนาดไหนครับ 똑바로 살았어요? 잘못 살았어요? เราใช้ชีวิตมาดีหรือว่าไม่มาผิดครับ 예. ใช้มาสารสนิท 대답을 또 똑바로 다 안 하시네. ครับอันนี้ตอบได้ดีกันหมดเลยนะครับ 오늘 잘 되시죠? 제가 이제 그 근거를 보여드리겠습니다. เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐาน 하나님 말씀에서 จากพระคำในพระคัมภีร์นะครับ 히브리서 11장 1절부터 3절을 읽어볼 테니까 เดี๋ยวจะอ่านในพระคัมภีร์ฮิบรูบทที่ 자, 11ตั้งแต่ 지금 ข้อที่ 했던 1 ถึ 말을 ง 지금 3 내가 นะ 지금 ครับ 증명하는 말씀이 있습니다. จะมีพระคำที่เป็นหลักฐานที่ผมพูดนะครับ 자, 히브리서 11장부터 읽겠습니다. จะอ่านในฮิบรูบทที่ 11 นะครับ 1절부터 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่1นะครับ 바라는 것의 실상이요 보지 못한 것의 증거니 ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง 선진들이 이로써 증거를 얻었느니라 โดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 지은 줄을 우리가 아나니 보인 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니니라 โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกลับจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น 크게 해 힘있게 자 오늘 이 믿음을 정의하는데 이번에 여러분 5시간 동안에 믿음에 대한 이야기를 다 계속 할 거예요. ครับในชั่วโมงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความเชื่อกับทุกท่านนะครับ 예, 자 믿음은 이제 바라는 것의 실상이라는 것입니다. ได้บอกว่าความเชื่อคือสิ่งที่เราหวังไว้ครับ 여러분이 다 꿈이 있고 바라는 게 있을 것입니다. ทุกท่านคงจะมีความฝันและมีสิ่งที่หวังไว้ครับ 자, 근데 그 바라는 상상하는 것을 실제로 믿는 거라는 것이지. แต่เชื่อในสิ่งที่เราฝันไว้เป็นความจริงครับ 그럼 내가 장관이 되고 싶다 바랬다면 ถ้าสมมติว่าเราหวังว่าฉันจะเป็นรัฐมนตรี 내가 장관이다 이렇게 믿고 말하는 거라는 것이지. ก็จะต้องเชื่อและพูดว่าฉันคือรัฐมนตรี 그러면 그대로 된다는 거예요. งั้นจะเป็นอย่างนั้นครับ 그래서 그러면서 뭘 알겠냐면 แล้วจะค้นพบว่า 모든 마음이 말씀으로 지은 줄을 아나니 แล้วจะรู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ได้สร้างขึ้นด้วยพระคำ 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니다고 말하고 있습니다. แล้วก็ได้บอกว่าสิ่งที่มองเห็นไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรามองเห็นครับ 오늘 여러분이 방향을 바꾸는 겁니다. เราจะลองเปลี่ยนทิศทางกันดูนะครับ 이 강대상이 있습니다. ตรงนี้มีธรรมาส 이제 여러분이 이제 이 정도 됐으면 이제 마이크 알아보는 사람 이제 대답을 잘할 거예요. แล้วทุกท่านอาจจะตอบได้นะครับในเรื่องพวกนี้ 이 นะครับ 강대상은 어디서 나온 것입니까? ธรรมาสนี้มาจากไหนครับ 자, 또 해보겠습니다. เราลองมาตอบกันนะครับ 우리 눈에 이 보이는 것들은 สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย 원래 없었던 것들입니다. เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีมาก่อน 이것도 그렇고 อันนี้ก็เหมือนกันครับ 이것도 그렇고 อันนี้ก็เหมือนกันครับ 스피커도 그렇고 ไม่ว่าจะเป็นลำโพง 원래 없었던 것들입니다. เป็นสิ่งที่มันไม่ได้มีครับ 그래서 지금 이렇게 눈에 보이게 나타났습니다. แต่ตอนนี้เราเห็นอยู่ในตาของเรา 이 강대상은 어디서 온 것입니까? ธรรมาสนี้มาจากไหนครับ 자, 아까 우리 그 거짓말하는 게 들어봐. ครับเมื่อสักครู่บัตเตอร์ที่โกหกยกลุกขึ้นหน่อยครับ 이거 어디서 왔어요? ครับมันมาจากไหนครับธรรมาสนี้ตามไม่สวย 이야, 이거 참 대단하십니다. 좋습니다. 자, ครับ 또 สุดยอดเลยครับดีเลย 또 นะครับ 우리 학생부터 자, 학생 또 어디서 왔어요? 예, 학생. ครับนักเรียนเสื้อขาวมาจากไหนครับอั 아, นนี้ 이거 틀려도 점수 안 깎이고 괜찮아요. 이상무입니다. ครับตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับไม่โดนหักคะแนนหรือไม่อะไรนะครับ 또 맞다 상주용도 아니니까 แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะโดนลงโทษหรืออะไรนะครับ 자유롭게 하면 돼. พูดตามอิสระตามที่เราคิด 정답을 마치면 나한테 해코지라는 거 정답을 틀려야 내가 나를 도와주는 거라. คือไม่ใช่ว่าต้องตอบถูกนะครับต้องตอบผิดถึงจะช่วยผมอยู่นะครับ 여러분 정답 해보면 내가 잘난 체를 못하니까 เพราะถ้าทุกท่านตอบถูกเนี่ยคือผมจะอวดไม่ได้นะครับ 자유롭게 하시면 됩니다. พูดตามใจทุกท่านเลยได้เลยนะครับ 우리 학생 นักเรียนครับ อันนี้มาจากไหนครับ 장년회장 ครับหัวหน้าบัตเตอร์ซีเนียครับ 말만 하세요. 청년회장 ครับ 대답 หัวหน้า 대답하면 돼요. หัวหน้าบัตเตอร์ซิสเตอร์กลุ่มหนุ่มสาวครับลองตอบหน่อยครับ 시니어 리더 หรือว่าหัวหน้ากลุ่มซีเนียร์ 다 안 왔네. 이게 못 되겠네 오늘 이 집에. ไม่มีใครมาเลยเหรอครับ
예, 자, 이거 어디서 왔습니까? ครับ อันนี้มาจากไหนครับ 예, 됐습니다. 좋습니다. 네, ครับโอเค 해주십시오. โอเคครับ 감사합니다. 자, ขอบคุณครับ 오늘 내가 이렇게 참 힘이 나기 시작하네 지금. ผมเริ่มมีกำลังขึ้นแล้วนะครับ 맞춰보시면 내가 지금. 감- 정말 나비도 우리 오케이, 감- 대구 형제님 너무 좋습니다. 너무 รู้สึกว่าบริสเตอร์ที่ประเทศไทยดีมากเลย 강사를 ครับ 너무 도와주니까. ช่วยผู้บรรยายได้ดีมากเลยครับ 여러분 잘 보세요. 이제 그러니까 이제 ทุกท่านลองดูนะครับ 이 강세상은 ธรรมาสนี้ 원래 없었습니다. 이 땅에. จริง ๆ มันไม่ได้อยู่บนโลกนี้ครับ 근데 카펜터 목수의 생각 안에 있던 그 상상 만들었던 것이 แต่ว่าสิ่งที่คือช่างไม้จินตนาการ 이렇게 보이는 걸로 나타난 것입니다. ได้ปรากฏออกมาเป็นสิ่งที่เห็นแบบนี้ครับ 예, 목수가 이렇게만 생각했던 것이 สิ่งที่ช่างไม้ได้คิด 이렇게 나타났습니다. ได้ออกมาอย่างนี้ครับ 예, 하나님도 똑같은 방법으로 이 땅의 모든 것을 하나님 생각했던 것이 이렇게 나타난 것이 창조를 했습니다. 말씀으로 나타나서 พระเจ้าเองก็เหมือนกันครับ ใช้วิธีเดียวกันด้วยพระคำของพระเจ้าได้ปรากฏออกมาทั้งหมดครับ 그러니까 이 보이는 것은 보이지 않는 것에 왔다는 것입니다. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมันมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นครับ 자, 지금 믿음에 설명하고 있습니다. ตอนนี้ผมกำลังอธิบายเรื่องความเชื่อนะครับ 여기 스크린 있습니다. ตรงนี้มีสกรีนครับ 스크린을 쉽게 말하면 이거 형편이고 우리의 몸이라고 말합시다. ลองสมมุติว่าสกรีนนี้คือสถานการณ์หรือว่าร่างกายของเรานะครับ 저기에 필름이 있습니다. ตรงนั้นมีฟิล์ม 필름은 우리 마음이라고 합시다. แล้วลองคิดดูว่าฟิล์มนั้นคือใจจิตใจครับ 자, 여기에 스크린에 이 가난하다고 나타나 있습니다. สมมุติว่าสกรีนนี้มันฉายว่ายากจน 그러면 이제 가난을 없애려고 하는 사람은 바보입니다. งั้นคนที่พยายามจะลบความยากจนนี้คือคนโง่ครับ 여기에 가난이 나타나 있으면 เมื่อตอนที่มันฉายว่ายากจน 형편을 바꾸고 형편을 말하는 사람은 바보라는 거죠. คนที่เปลี่ยนสถานการณ์และพูดสถานการณ์เป็นคนโง่ครับ 이걸 가려도 또 나타나게 되어 있습니다. ต่อให้ปิดมันก็โผล่ออกมาอยู่ดีครับ 그러니까 필름에 가난이라고 되어 있기 때문에 เพราะมันออกมาทางฟิล์มว่ามันคือความยากจน 그러면 여기에 가난이 되어 있으면 ถ้ามันฉายว่าความยากจน 어떻게 해야 되겠습니까? ต้องทำยังไงครับ 필름을 부자로 바꾸면 เปลี่ยนฟิล์มให้เป็นความรวย 우리가 부가 나타나게 되어 있습니다. มันก็จะฉายเป็นความรวยครับ 이걸 보고 이제 믿음이라고 말합니다. สิ่งนี้เราเรียกว่าความเชื่อครับ 믿음은 형편을 바꾸는 게 아니고 ความเชื่อไม่ใช่เปลี่ยนสถานการณ์นะครับ 자, 우리 마가복음 11장을 보겠습니다. เราจะลองดูในมาระโกบทที่ 11 นะครับ 기도하고 구한 것은 받은 줄로 믿으라. ได้บอกว่าอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้ว 그리하면 그대로 되리라. แล้วจึงได้รับอย่างนั้นครับจะเป็นอย่างนั้น 내가 할 수 없어서 เราทำไม่ได้ 믿음의 1단계는 내가 할 수 없어서 คือขั้นแรกของความเชื่อคือเราทำไม่ได้ 구하는 단계가 있습니다. และจะมีขั้นตอนที่เราขอ 많은 사람들이 1단계에 머무르 있습니다. คนมากมายจะหยุดอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งครับ 돈이 없어요. 제가 과장이 되고 싶습니다. 하나님. ไม่มีเงินพระเจ้าฉันอยากจะเป็นหัวหน้า 과장 되게 해주세요. 과장 되게 해주세요. ขอให้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเลื่อนตำแหน่งด้วย 1단계에 머무르 있으면 아무 일이 없습니다. ถ้าเราหยุดอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ 2단계는 뭐냐면 이제 ขั้นที่สองก็คือ 받은 줄로 믿으라는 거예요. เชื่อว่าได้รับแล้ว 없는데 ไม่มีนะครับ 눈에 아무 증거 없고 ไม่มีหลักฐานอะไรที่เราเห็นได้ด้วยตา 보이는 게 없고 เรามองไม่เห็นอะไร 만지는 게 없어도 และจับต้องอะไรไม่ได้ 돈이 있다. แต่มีเงิน 2단계는 이게 믿는 거라는 것이. ขั้นที่สองนี่คือความเชื่อ 그러면 3단계는 그대로 된다는 것입니다. และขั้นที่สามคือแล้วจะเป็นอย่างนั้นครับ 많은 사람이 1단계에 머물러 있습니다. คนมากมายจะหยุดที่ขั้นที่หนึ่งครับ 그럼 잘 봅시다. ลองมาดูกันนะครับ 무슨 이야기입니까? มันหมายความว่าอะไรครับ 돈이 없어요. 돈 주세요 했어요. สมมติเราไม่มีเงินเราขอเงินหน่อยครับ 그러면 2단계 간 사람은 어떻게 하겠습니까? นั้นคนที่ไปขั้นที่สองจะเป็นไงครับ 받은 줄로 믿으라. เชื่อว่าได้รับแล้ว 그럼 어떻게 해야 됩니까? งั้นต้องทำยังไงครับ 돈 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่ให้เงินครับ 과장 되게 해주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่ให้ฉันได้ร่ำรวย 그러면 그때부터 그대로 된다. 돈이 오고 과장이 된다는 것입니다. ตั้งแต่ตอนนั้นเงินจะมาและตำแหน่งจะเลื่อนครับ 그러니까 믿음은 쉽게 말하면 무슨 말이냐? คือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ 말을 바꾸는 거예요. ความเชื่อคือ
เปลี่ยนคำพูด 믿음은 ครับ 너무 쉬운 거예요. ความเชื่อง่ายมากเลยครับ 믿음은 말을 바꾸는 거예요. ความเชื่อคือเปลี่ยนคำพูดครับ 그러면 이게 믿음으로 살기가 쉽겠어요? 너무 쉬워요. งั้นถ้าอย่างนั้นจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อง่ายไหมครับ จะง่ายมากเลยครับ 보이는 것은 보이지 않는 것이기 때문에 เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นมาจากสิ่งที่มองเห็น 보이는 형편을 말하고 보이는 것을 바꾸려면 바보랑 절대 이 사람 실패하고 망하게 되어 있습니다. คือคนที่เชื่อในสิ่งที่มองเห็นเนี่ยจะเป็นคนโง่และจะได้แต่ล้มเหลวครับ 이 비밀을 아는 사람은 แต่คนที่รู้เคล็ดลับนี้ 이걸 놔두고 จะปล่อยสิ่งนี้ไว้ครับ 필름을 바꾸는 거예요. และไปเปลี่ยนฟิล์มที่มันฉาย 술을 먹고 เราดื่มเหล้า 알코올을 하고 แล้วดื่มแอลกอฮอล์ 드럭을 하고 แล้วก็เสพยา 나 술 먹어봤다 알코올 해봤다 손 잡수세요. ใครที่เคยดื่มเหล้าหรือว่าเสพยายกมือขึ้นหน่อยครับ 네, 아 감사하네. ครับโอเคขอบคุณครับ 아이고 감사하시네. ครับขอบคุณครับ 네, 이렇게 해봅시다. 좋아요 다 해봐야 돼. ก็ดีนะครับลองทำกัน จ้ะ ดูนะครับ 자, 그러면 이제 안 해야겠다 한다고 안 해집니까? เมื่อตอนที่เราพยายามจะไม่ทำได้ไหมครับ 하지 마라 하면 더 합니다. เมื่อตอนที่บอกว่าอย่าทำจะยิ่งทำครับ 오늘 재밌는 거 좀 해야겠습니다. 오늘 우리 학생들 말에 내가 갑자기 모든 걸 바꿔보겠습니다. วันนี้ผมเห็นนักเรียนเยอะอยู่ที่ผมเปลี่ยน 여러분 สิ่งที่อยากจะพูดนะครับ 자, 제가 필름을 바꿔야 한다고 말하고 있습니다. ผมกำลังพูดว่าต้องเปลี่ยนฟิล์ม 술 먹지 마, 들어가지 마, 담배 하지 마, 뭐 듣지 마. 이건 절 사람을 바꾸지 못합니다. อย่าดื่มเหล้าอย่าเสพยาอย่าสิ่งนี้เปลี่ยนคนไม่ได้เลย 그러면 ค 그때 รับ 사람은 외식을 하게 되어 있습니다. ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยคือคนจะเริ่มเป็นคนน่าซื้อใจคดครับ 율법이 오면 우리 능력이 없기 때문에 เมื่อธรรมบัญญัติมาเพราะเราไม่มีฤทธิ์อำนาจไม่มีความสา 율법이 มารถ 오면 율법이 오면 사람이 거기에 법에 매이게 되어 있습니다. คนที่อยู่ในธรรมบัญญัติจะยึดติดกับกฎครับ 자, 그럼 이제 어떻게 해냐? งั้นต้องทำยังไงครับ 제가 이제 또 오늘 모델 한번 올라와야 되는데 จะต้องมีนายแบบหรือนางแบบขึ้นมาอีก 한 모델 한번 해볼 사람. ใครจะเป็นนายแบบหรือนางแบบยกมือขึ้นหน่อยครับ 이거 아마 너무 괜찮아 안 죽여요 안 죽여. ครับมาได้ขึ้นมาได้นะครับผมไม่ฆ่านะครับไม่ฆ่า 이게 여기 오면 축복을 입어요 은혜 입어요. ถ้าขึ้นมาบนนี้จะได้รับพระพรครับ 술이 안 끊어지고 마약이 안 끊어지는 사람 들어봐. ครับคนที่ยังเลิกยาหรือเลิกเหล้าไม่ได้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 아 이거 오면 끊어진다니까. ถ้าขึ้นมาบนนี้จะเลิกได้เลยครับ 야 좀 도와주셔야 되는데 안 도와주네. ต้องช่วยผมได้ไม่มีใครช่วยผมเลยเหรอครับ 그럼 네가 와라 네가 와. งั้นเธอขึ้นมาแล้วกัน 여기 너 돌아보네. ครับที่มอง 와봐 그래. 나와봐 이제 나와봐. 뭐냐 먼저 한 ครับ 명. คนเดียวคนเดียว 그래 자 빨리 โอเค 와. โอเคครับมาครับ 여기 오세요 자. ครับขึ้นมาเลยครับ 고기가 먹고 지금 신경 하는 거야. 막 그러면서 고기를 보면 더 아프거든. 왜 이러? 이거 막 맛있는 거 시장이라고 뭘 떠면서 고기부터 하다 주는 거야. 자 이제 예를 들어봅시다. 자 이제 우리 욥기 20장 욥 ดูในพระคำโยบนะครับ 20장 บทที่ 20 นะครับ 12절 14절 ข้อที่ 12 13 นะครับผม 자 한번 읽어봅시다. ครับจะลองอ่านนะครับ 읽어봐. แม้ว่าคนอธรรมจะหวานอยู่ในปากของเขา แม้เขาซ่อนไว้ใต้ลิ้นของเขา แม้เขาไม่อยากจะปล่อยและอมไว้ในปากของเขา 자, 악을 달리게 여겨 혀 밑에 감추고 คือคิดว่าความอธรรมเป็นความหวานก็เลยซ่อนไว้ใต้ลิ้น 악해서 버리지 아니하고 และไม่ยอมปล่อยไม่ยอมคาย 입에 물고 있을지라도 ต่อให้อมไว้ในปาก 그 생물 산소 속의 변화가 뱃속에 독이 된다. มันจะเป็นพิษในท้องครับ 자, 사람들은 악을 달리게 여긴다는 것입니다. คนจะชอบคิดว่าความอธรรมเป็นความหวานครับ 알코올을 달게 여긴다는 것입니다. จะคิดว่าแอลกอฮอล์เป็นความหวาน 사람들은 마약을 달게 여긴다는 것입니다. คนจะคิดว่ายาเสพติดเป็นความหวาน 사람들은 좋아하는 것을 하게 되어 있습니다. คนจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับ
이런 사람이 하지 마라 하지만 절대 되는 게 아니라는 것입니다. ต่อให้บอกว่าอย่าทำอย่าทำมันจะไม่ได้เด็ดขาดครับ 자, 오늘 개념을 바꿔야 되는 것입니다. เราต้องเปลี่ยนความคิดครับ 아까 여러분 보는 것에 있었습니다. เมื่อสักครู่นี้ทุกท่านอยู่ในสิ่งที่ตัวเองมองเห็น 이 학생들의 말, 사람들의 마음이 다 악을 달게 여기고 있습니다. ในจิตใจของนักเรียนหรือผู้คนทุกคนจะรู้สึกหวานกับความอธรรม 마약을 달게 여기고 있습니다. และคิดว่ายาเสพติดมันหวาน 사람들이 가늠합니까? ทำไมคนถึงล่วงโปรยนีครับ 가늠을 달게 여기고 있습니다. เพราะคิดว่าการล่วงโปรยนีมันหวาน 죄를 달게 여기고 있는데 คิดว่าความอธรรมเป็นความหวาน 하지 말라고 아무리 한다고 그건 절대 안 된다. เพราะฉะนั้นต่อให้บอกว่าอย่าทำอย่าทำมันไม่ได้เด็ดขาดครับ 의식하게 만드는 것이지 จะทำให้คนเป็นคนที่น่าซื่อใจคดซะมากกว่าครับ 변할 수가 없습니다. เปลี่ยนไม่ได้ครับ 달게 여기니까. เพราะเรารู้สึกว่ามันหวาน 근데 오늘 성경 말씀 뭐라고 하냐면 แต่ในวันนี้ในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 독이라고 말하고 있습니다. บอกว่าคือพิษครับ 자, 그럼 이제 우리 한번 오십시오. 여기 ครับจะมานี่หน่อยนะครับ 독을 먹으면 어떤 증상이 일어나를 보여드리겠습니다. เราจะให้ดูนะครับถ้ากินพิษเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือพิษนะครับพิษนะครับอ้าปากครับอ้าปากครับกินพิษแล้วนะครับต้องทุบก่อนต้องดูเวลาด้วย 독약을 먹을 때 증상이 있잖아. 그치, 알았지? มันจะมีอาการที่คนดื่มพิษไม่ใช่หรอครับ 하면서 이제 목을 태우니까 좀 มันจะเริ่มเผาคอก่อนครับ 하다가 막 เผาก่อน 독을 안 먹을까? ดื่มเผาคอเจ็บคอแล้วตัวสั่น 드라마야, 드라마. เล่นละครนะครับ 연구에 연습. ละครเฉยๆนะครับละคร 예, 독을 먹었습니다. ครับดื่มยาพิษเข้าไปแล้วครับ 계속 이리로 ต่อ 와. ต่อ 계속 어디서 와? ต่อเลยครับต่อทำต่อ 웃으면 안 돼. 때려야지. 이렇게. 계속. ต่อเรื่อย 한 마리 맞아. 계속. 네. 5분만 계속 해야지. เรื่อย 그래서 이제 5분 하나 보통 이제 독약을 먹으면 ๆโดยปกติถ้าดื่มยาพิษ 이게 타들어갑니다. 계속 มันจะเผาอยู่ในตัวนะครับต่อ 계속 떨어고 있어 빨리 떨어. ต่อเรื่อยๆชักเรื่อย 거의 이제 왔어. 누워. ๆครับนอน 떨어 계속 있어. ครับต่อ 계속. ต่อเรื่อย 이제 독을 먹으면 독이 들어가서 이걸 태우기 때문에 ๆเพราะว่ายาพิษเข้าไปแล้วมันเผาคอครับ 엄청난 고통하고 눈이 까지면서 헛금하면서 고통 죽습니다. ครับจะรู้สึกทุกข์ทรมานมากแล้วตาจะลอยแล้วจะทุกข์แล้วจะสั่นแล้วทุกข์ทรมานครับ 오늘 모두들이 너무 장난치. 그래서 이제 이게 독을 먹게 되면 이런 증상이 나타납니다. เมื่อดื่มพิษแล้วจะมีอาการแบบนี้ครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 예? ครับ 목을 태우면서 막 엄청난 고통하다가 5분 10분 되면 죽어요. มันจะเริ่มจะเผาคอแล้วลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะทุกข์แบบนี้อยู่ประมาณ 5-10 นาทีแล้วตายครับ 자, 알코올은 술은 간음은 독이다. ไม่ว่าแอลกอฮอล์เหล้าหรือยาเสพติดคือพิษ 자, 지금 여러분 다르게 얘기했는데 성경은 독이라는 거 독. ทุกท่านเคยคิดว่ามันหวานแต่พระคัมภีร์บอกว่าคือพิษ 독을 ครับ 먹으면 이런 증상을 하다가 죽습니다. เมื่อดื่มพิษเข้าไปจะมีอาการแบบนี้แล้วตายครับ 나 술이 안 끊어진다. อ๋อฉันเลิกเหล้าไม่ได้ 알코올이 안 끊어진다. 한번. ฉันเลิกแอลกอฮอล์ไม่ได้ ยกมือขึ้นหน่อยครับ 올라. 괜찮아. 오늘 좋아. ขึ้นมาหน่อยครับไม่เป็นไรครับขึ้นมาได้นะครับ 한번 나와. 아무나 또. ครับใครก็ได้ครับ 나는 뭐 남자가 안 끊어지고 여자도 안 끊어지고. 예, 빨리 나와. 좋다. 어떻게 나왔어요? 자, 들어. 잘 들어. ฟังดีๆนะครับ 방금 봤잖아. 독약. เห็นแล้วใช่ไหมครับยา 독약을 พิษ 마시면 어떤 증상 봤지? ดื่มยาพิษ 예? แล้วจะเป็นไงเห็นแล้วใช่ไหมครับ 봤어. 자. 망할기를 못하란 말이야. 야, 독약이면 안 먹지. 어찌 먹냐. ถ้าเป็นยาพิษต้องไม่ดื่มสิครับจะดื่มมันทำไมล่ะครับ 어?
지금 반 넣고는 지금 독약을 먹고 바로 뜨는 거 반 넣고 자 เพิ่งเห็นไปเมื่อสักครู่ครับ จะให้แล้วจะดื่มอีกเหรอครับ 보이스 독약이야. 자 그래서 이제 ครับมานี่นะครับ 그래 바로 그거다. 자 이거 먹어봐. ลองดื่มครับ 밀 달라. 이거 줄게. ถ้าดื่มจะให้ 마시면 줄게. ถ้าดื่มแล้วจะให้ $1,000. หรือว่า 밀 달라. พันดอลครับ 아이 이거 마시면 밀 달라. 밀 ถ้าดื่ม 달라. ให้แล้วจะให้พันดอล 20만 달러. หรือว่า 200,000 ดอล 20만 달러. 200,000 ดอล 20만 달러. 200,000 ดอล 예. ครับมานี่หน่อยครับ 마셔. ดื่มครับ 마셔. ดื่ม 마셔. ดื่ม 마셔. ดื่ม 예. 자. 절대 안 먹습니다. จะไม่ดื่มเด็ดขาดครับ 뒤질라면 죽으려면 먹어요. 죽으려면. ถ้า 자. อยากตายดื่มครับ 죽으려면 먹는데 ถ้าอยากตายดื่ม 살라고 한 사람은 แต่คนที่คิดจะรอด 돈 1,000만 원 줘도 ขอโทษครับขอโทษ 1,000만 원 줘도 안 먹습니다. ต่อให้เป็นล้านไม่ให้ไม่กินไม่ดื่มครับ 조패도 안 먹습니다. ต่อให้จะตียังไงไม่ดื่มครับ 죽으려면 먹지만은. แต่ถ้าอยากจะตายก็ดื่ม 그러니까 이제 알코올은 แอลกอฮอ 독이다 ล์คือพิษ 자, 들어봐. ฟังดีๆนะครับ 알코올은 독이다. แอลกอฮอล์คือพิษ แอลกอฮอล์คือพิษครับ 마약은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ ยาเสพติดคือพิษครับ 내 아내를 제외한 모든 여자는 독이다. ผู้หญิงทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าคือพิษ ผู้หญิงทั้งหมดตรงหน้าคือพิษครับ 내 아내를 제외한 모든 여자는 독이다. นอกจากภรรยาของฉันแล้วผู้หญิงทุกคนคือพิษ ไม่มีภรรยาครับ อันนี้ก็อบสนิท 앞으로. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอนาภรรยาในอนาคต นอกจากภรรยาในอนาคตของฉัน ผู้หญิงทั้งหมดเป็นพิษครับ 그러니까 이제 자, 알코올은 독이다. แอลกอฮอล์คือพิษ 모든 여자는 독이다. ผู้หญิงทุกคนคือ 마약은 พิษ 독이다. ยาเสพติดคือพิษ 이 사람은 조패도 안 먹습니다. ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนคนนี้ต่อให้ตีเขายังไงจะไม่ดื่มครับ 돈을도 안 먹습니다. ให้เงินก็ไม่ดื่ม 근데 사람들은 이걸 달다고 여기니까 แต่คนจะชอบคิดว่ามันหวาน 조패도 그걸 먹게 되는 것입니다. เมื่อตอนที่ไปตีเขาก็จะดื่ม 이게 ครับ 필름을 바꿔야 돼요. 필름을. ต้องเปลี่ยนฟิล์มครับ 이해했습니까? เข้าใจใช่ไหมครับ 이해했어요? เข้าใจใช่ไหมครับ 자, 다 같이ครับ 남학생들 ครับผู้ชายนะครับ 이 จะทุกคนนะครับ 천장 날아가게 바랍니다. 천장 날아가게. ให้พูดเสียงดังให้มันเพดานมันปิวเลยนะครับ 이건 필름 바꾸는 거죠. 그러니까 자, 이게 무슨 필름 이야기냐면 이제 이 필름을 바꾸는 것입니다. คือเป็นการปี่ยนฟิล์มนะครับ 이 보이는 앞으로 안 하려고 해야 되는 게 아니고 ไม่ใช่ 여기 있는 마인드 필름을 ไม่ใช่เปลี่ยนสิ่งที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับ จริงๆ เปลี่ยน จริง มาตกอยู่ข้างในนี้นะครับ 술은 달콤하다 이렇게 생각하고 있습니다. 술은 달콤하다고 생각하고 있습니다. เคยคิดว่าเหล้าหวาน 마약은 달콤 생각하고 있습니다. และคิดว่ายาเสพติดหวาน 내 아내를 필요한 다른 여자도 달콤하다 생각하고 있습니다. แล้วก็คิดว่านอกจากภรรยาของฉันแล้วผู้หญิงทุกคนหวาน 그런 사람에게 뭐 가는 거지 마라 술 먹지 마라 그럼 절대 안 통합니다. กับคนแบบนี้เนี่ยบอกว่าอย่าดื่มเหล้าอย่าลงปืนนี้จะไม่ได้ผลเด็ดขาด 이걸 바꾸면 แต่ถ้าเปลี่ยนอันนี้ 이게 여러분 이 생각을 바꾸고 ทุกท่านต้องเปลี่ยนความคิด 말을 바꾸면 และเปลี่ยนคำพูด 인생이 바뀌고 และชีวิตจะเปลี่ยน 여러분의 운명이 바뀌고 และชะตาชีวิตของเราจะเปลี่ยน 삶이 바뀌는 것입니다. แล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนครับ 열심히 애를 써야 되는 세계가 아니고 มันไม่ใช่โลกที่เราต้องพยายามครับ 먼저 생각을 바꿔야 되는 것입니다. แต่เปลี่ยนความคิดครับ 알코올은 독이다 해서 알코올은 달콤하다 해서 독으로 จากแอลกอฮอล์หวานเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์คือพิษ 마약은 달콤하다 해서 독으로 จากยาเสพติดหวานเป็นยาเสพติด 내 เป็นพิษ 아내에 대한 다른 여자들은 다 달콤하다 해서 독으로 จากที่ผู้หญิงเป็นสิ่งที่หวานแต่ 이걸 เปลี่ยนเป็นพิษ 바꾸면 ถ้าเปลี่ยนสิ่งนี้ 인생이 바뀝니다. ชีวิตจะเปลี่ยนครับ 여러분 운명이 바뀝니다. และชะตาชีวิตของเราจะเปลี่ยน 환경이 바뀌게 되어 있습니다. และสภาพแวดล้อมเราจะเปลี่ยนครับ 남학생 다 같이 합니다. ผู้ชายทุกคนพูดพร้อมกันนะครับ 술은 독이다. เหล้าคือพิษ เหล้าคือพิษ 마약은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ ยาเสพติดคือพิษ 내 아내를 제외한 모든 여자는 독이다. นอกจากภรรยาของฉันและทุกคนคือพิษ นอกจากภรรยาของฉันทุกคนคือพิษ 좋습니다. ครับครับ 가
가세요. ครับเข้าไปได้ครับ 야, 없어. แป๊บหนึ่งครับ 아침에 일어나자마자 100번씩 합니다. ครับ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาพูดสิ่งนี้100 ครั้งนะครับ 이걸 100일간 합니다. 100일간. แปลมาเป็นเวลา100 วัน 하루에 100번씩 100일간 하세요. พูดวันละ100 ครั้ง100 วัน 그러면 다 떠나갑니다. แล้วมันจะจากไปทั้งหมด 이거 할랍니까 안 합니까? จะทำไหมครับ 그래요. ทำ 100번씩 하나 100번씩. 100 ครั้งนะครับ 그냥 미친놈이라니까 집에 방에 들어가가지고 화장실 가가지고 거울에 대고 하면 돼. ครับจะเข้าไปในห้องแล้วมองกระจกแล้วพูดก็ได้นะครับ 미친놈이라니까 알지? ครับพูด 그리고 100일 후에 나한테 보고 오는 거야. แล้วอีก100 วันมารายงานนะครับ 자매 또 하나 누가 ครับผู้หญิงครับ 또 여기도 앉는 사람 뭐 하나 없어요? ไม่มีหรอกครับ 한번 와봐. 빨리 ครับขึ้นมาเร็วๆครับ 빨리. 자, 손 들어봐. 또 안 되는 사람. ครับยกมือขึ้นหน่อยครับ ใครที่ยังไม่ได้ ใครทำไม่ได้ 알코올이 또 จะเหล้าหรือยาเสพติด 남자가 안 되는 사람들. หรือว่าผู้ชาย 봐봐, 저 뒤에. ครับคนข้างหลัง 저 뒤에 두 번째. คนข้างหลังคนที่สอง 여기 뒤에 두 번째 이거 여기. ครับ 뒤에 두 번째 컴. คนที่สองครับ come. มาหน่อยครับ 그래. 빨리 나와줘. ครับรีบขึ้นรีบออกมาเลยครับ 머리 긴 자매. 머리 긴 자매. 센터 좀 봄야오. 이렇게 하얀 옷 입고. 그래. เสื้อขาว 하얀 옷. 그래, 오케이. 자, 박수. ครับตบมือหน่อยครับ 포이슨. ครับยาพิษ 이봐. อ่า 아, อ่า 핸드폰 줄게. จะให้มือถือครับ 핸드폰 줄게. 마시. ดื่มครับ 핸드폰. 컴. 마셔. ดื่ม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  예. 자, 돈유도 안 하지. 안 ให้เงิน 마십니까? ก็ไม่ดื่ม 독이라고 믿으니까 독이라고. เพราะเชื่อว่าคือพิษครับ 독이라고 법인이 안 먹는 겁니다. 예. เชื่อว่าคือพิษก็เลยไม่ดื่มครับ 죽으려면 무슨 짓 할 수 있어? 죽으려면 ถ้าอยากจะตายทำได้ทุกอย่างครับ 하는 겁니다. 알코올은 독이다. ยา อ่ะ แอลกอฮอล์คือพิษ แอลกอฮอล์คือพิษค่ะ 마약은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ ยาเสพติดคือพิษ 내 남편을 시해한 모든 놈들은 독이다. นอกจากสามีของฉันผู้ชายทุกคนคือพิษ นอกจากสามีของฉันผู้ชายทุกคนคือพิษค่ะ 자, 다 같이. 자, ครับพูดพร้อมกันนะครับ ค่ะ แอลกอฮอล์ ครับพูดนำครับ ค่ะ แอลกอฮอล์คือพิษ ยาเสพติดคือพิษ นอกจากสามีของฉันผู้ชายทุกคน 다섯 번. ครับพูด5 ครั้งครับ 알코올 포이슨. อ้าวแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือพิษ แอลกอฮอล์คือพิษ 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 마약은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ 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 내 남편을 시해한 모든 놈들은 독이다. นอกจากสามีของฉันแล้วผู้ชายทุกคนคือพิษ นอกจากสามีของฉันผู้ชายทุกคนคือพิษ 꼭 말 안 하는 놈이 사고 싶더라. 말. ครับมีคนที่ไม่พูดอยู่ด้วยนะ 왜 안 하는 거야? ทำไมไม่พูดครับ 꼭 안 하는 사고 싶나? จะมีคนที่ไม่พูดอยู่เสมอเลยนะครับ 다 같이. ครับพูดพร้อมกันนะครับ นอกจากสามีของฉันผู้ชายทุกคนคือพิษ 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 박수. 하루에 วันหนึ่ง 100번씩 100 ครั้ง 해가지고 후- 100일간 하면 100 วัน
기적이 일어납니다. จะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 생각을 바꾸고 เปลี่ยนความคิด 말을 바꾸고 เปลี่ยนคำพูด 그럼 인생이 바뀌고 และชีวิตจะเปลี่ยน 여러분 운명이 바뀌고 และชะตาชีวิตของเราจะเปลี่ยน 환경이 바뀝니다. แล้วสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยน 가세요. พูดนะครับ 자, 여러분 같이 박수 박수. ครับปัดตบมือหน่อยครับลุกขึ้นเข้าไปได้ครับ 자, 보이는 것은 보이지 않는 것에 왔기 때문에 สิ่งที่มองเห็นมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น 이제 보이지 않는 것을 바꿔야 되는 것입니다. เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็นครับ 그러면 보이는 것이 바뀌어지게 되어 있습니다. แล้วสิ่งที่มองเห็นจะเปลี่ยน 자, 오늘 제가 누가복음 이야기 읽었습니다. วันนี้ผมกำลังพูดถึงพระคัมภีร์ลูกาอยู่ครับ 이 좋은 땅, 나쁜 데 대한 이야기 나오고 있는데 ได้พูดถึงดินที่ดีและดินที่ไม่ดี 여러분 저 사람은 좋은 사람, 나쁜 사람 따로 있는 게 아닙니다. คือมันไม่ได้มีคนที่ดีและคนที่ไม่ดีต่างหากนะค 오늘 รับ 성경은 좋은 땅, 나쁜 땅 따로 있는 게 아니라는 것입니다. ในพระคัมภีร์ไม่ได้พูดว่ามันมีดินดีต่างหากและมีดินไม่ดีต่างหาก 누구든지 말씀을 듣고 ใครก็ตามเมื่อฟังพระค 지키는 사람은 ำและรักษา 100배, 60배, 30배 열매를 맺는다는 것입니다. จะเกิดผล 30, 60, 100 เท่าครับ 저는 오랫동안 교회 안에 목사지만은 ถึงแม้ว่าผมจะเป็นอาจารย์ 이 보이는 세계에 있었습니다. ผมอยู่ในคริสตจักรอยู่ในโลกที่มองเห็น 하나님의 종은 보이지 않는 세계를 말했는데 แต่ผู้รับใช้ของพระเจ้าพูดถึงโลกที่มองไม่เห็น 저는 늘 보이는 세계에 있었기 때문에 แต่ผมอยู่ในโลกที่มองเห็น 교회를 헐고 대적하고 거스린 일을 했습니다. ก็เลยได้แต่ต่อต้านได้แต่ทำลายโบสถ์ครับ 교회를 거스리는지만 거스린지를 몰랐다는 것이죠. กำลังกบฏต่อโบสถ์แต่ไม่รู้ตัวครับ 이런 집회를 합니다. จัดงานอบรมแบบนี้ใช่ไหมครับ 새로운 사람이 오면 앞으로 나오세요. เมื่อมีคนใหม่มาเอาขึ้นมาข้างหน้า 자꾸 상담을 합니다. แล้วก็คุยครับ 저는 이제 나가면 몇 명 쉽니다. 하나, 둘, 셋, 넷, 쉽니다. และหลังจากเสร็จเนี่ยผมก็จะนับคนครับกี่คน1 2 3 4 한 150명 정도 된 것 같아요. น่าจะประมาณ150 คนครับ 집회 끝나고 나면 หลังจากจบงานอบรม 사람을 못 잡으면 이제 사람 못 잡으면 민망하니까 คือจะคุยจะจับคนมันก็จะรู้สึกเกรงใจครับ 뭐 양자면 암을 자꾸 잡고 교제하는 척하고 ก็เลยจะทำเป็นเหมือนจับใครสักคนหนึ่งไว้แล้วคุยเหมือนทำเหมือนคุยครับ 그것도 실패하면 และถ้าล้มเหลว 빨리 도망가 화장실 놀다가 แล้วก็รีบหนีเข้าห้องน้ำแล้วหลบอยู่ในห้องน้ำ 교제하고 목사님 왔다 갔다 하시니까 เพราะตอนคุยอาจารย์จะเดินรอบดูเช็คอะไรเงี้ยครับ 하고 이제 끝나고 나서 사역자 모임이 있습니다. แล้วหลังจากจบแล้วจะมีประชุมผู้รับใช้ครับ 목사님 뭐라고 말씀하냐면 อาจารย์ก็พูดว่า 야 은혜 감사하다. โอ้ยรู้สึกขอบคุณมากเลย 오늘 300명이 넘게 이상 온 것 โอ้ 같다. วันนี้มารู้สึกเกิน300 คน 내가 하나 둘 쉬었는데 แต่ผมนับดูแล้ว1 2 3 150명도 그래도 될까 말까 하는데 ประมาณ150ไม่รู้ถึงหรือเปล่า 300명이라고 말씀하시나? ทำไมอาจารย์พูด300 คน 거짓말 뻥을 트시나? หรืออาจารย์โกหกเหรอ 근데 앞에서는 못하고 แต่พูดต่อหน้าไม่ได้ 뒤에 가가지고 แต่ไปรับหลัง 똑같은 단끼리 แต่ไปพูดกับพวกเดียวกันครับ 얼마 몇 명 안 왔대. วันนี้มึงมาไม่กี่คนเอง 300 왔다 แต่ 그러지. ทำไมพูดมา300 คน 이거 보고 이제 불신이라고 불신. นี่คือความไม่เชื่อใช่ไหมครับ 이것이 교회를 헐고 불신하는 건데 สิ่งนี้คือการไม่เชื่อและกำลังทำลายโบสถ์ครับ 믿음이라는 것은 같은 말하고 같은 마음과 같은 뜻을 향하는 것인데 ความเชื่อคือจิตใจเดียวกันและพูดเหมือนกันครับ 저는 늘 본 것을 말로 살았어요. แต่ผมพูดในสิ่งที่มองเห็นอยู่เสมอ 근데 ครับ 목사님은 자꾸 충만해져 가시는 거야. แต่อาจารย์จิตใจเล่าร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ 난 자꾸 그 마음이 죽어가는 거예요. แต่จิตใจของผมเนี่ยมันเริ่มตายไปเรื่อยๆครับ 오늘 술꾼인 우리 심홍섭이라는 그 이름 다 아시겠지만 여기 들어봐. 심홍섭 여기 이야기 아세요? ท่าน 술꾼. รู้จักนักดื่มเหล้าคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิมงซอฟไหมครับ 들어봤어요? เคยได้ยินไหมครับ 예. 심홍섭 알코올 20년 퍼잡순 사람만 술 먹는데 ครับชิมงซอฟได้ดื่มเหล้ามาเป็นเวลา20 ปีครับ 목사님 만나가지고 이제 교제하시면서 แต่ไม่ได้เจอกับอาจารย์และคุย 제가 한 점으로 영원히 그런 일 영원히 온전했다. ได้บอกว่าได้ทำให้สมบูรณ์แล้วเป็นคนที่สมบูรณ์แล้ว 히브리 10장 14절에 ในฮิบรูบทที่10ข้อที่ 제가 한 점으로 거룩하게 영원히 온전케 했다. 14ได้ทำให้ผู้ที่ได้การชำระได้สมบูรณ์เป็นนิดแล้ว 형제 온전해 안 온전해? บัตเตอร์สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ 안 온전한데요. ไม่สมบูรณ์ครับ 어떻게 온전하다고 술 붓고 왔는데 오늘 지금 จะพูดว่าสมบูรณ์ได้ไงเพิ่งดื่มเหล้ามาเอง 다시 다 읽어봐 한번. ลองอ่านไหม 제가 한 점으로 거룩하게 영원히 온전케 했다. โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ทรงกระทำให้ 형제 온전해 안 온전해? คนทั้งหลายที่ได้รับการบริสุทธิ์เป็นนิด 안 เป็นสมบูรณ์เป็นนิดแล้ว 안 온전한데요. บัตเตอร์สมบูรณ์หรือยัง ท่าน ไม่ ผู้ ส ช ม ม บูรณ์ครับ ท่านผู้ชม อ่านใหม่
하고 15분 후에 แล้ว 15 นาทีต่อมา 온전히 너 어때? 온전히 안 온전해? อ้าวสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไง 온전합니다. สมบูรณ์ครับ 왜 온전해? สมบูรณ์เพราะอะไร 하나님 말씀 온전하다 온전한 것이요. พระคำของพระเจ้าบอกว่าสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ครับ 너 성격 들어라. อ้าวเข้าโรงเรียนมิชลี 그래서 이제 성격 들어가가지고 แล้วก็เข้ามาในโรงเรียนมิชลี 훈련을 받으시고 และได้รับการฝึก 파송을 받았어요. แล้วก็ได้ถูกส่งไปผู้ 다른 รับใช้ 교회 이제 부사학교 들어갔습니다. ไปเป็นรองผู้รับใช้ในโบสถ์อื่นครับคริสตจักรที่อื่น 저는 본 곳에 있으니까 ผมอยู่ในโลกที่มองเห็น 진짜 바뀌었어. เขาเปลี่ยนแล้วจริงเหรอ 찾아갔어요. ไปหาครับ 그 교회 목사님 본 목사님한테 ไปหาอาจารย์ที่ดูแลโบสถ์คริสตจักรนั้น 목사님 시몽섭 어때요? อาจารย์ชิมองโซเป็นไงบ้าง 6번 도망갔어. อ๋อหนีไป6 ครั้ง 그러면 그렇지. กะไว้แล้วเชียว I'm righteous. 난 옳다. อ๋อเห็นไหมฉันถูก 계속 교회 안에서 옳은 게 세워지는 거예요. คือมีความถูกต้องตั้งขึ้นในคริส 여러분 ตจักรครับ 하나님 앞에 가서 내가 비답해 가면 내가 죄가 보여서 하나님 의지하는 쪽으로 가야 되는데 จริงๆมันต้องเห็นความบาปของตัวเองแล้วต้องไปหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้า 저는 ครับ 신앙을 반대로 한 거예요. แต่ผมใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณตรงข้ามครับ 하나님이 역사하고 은혜 입으면 나를 세우고 คือได้พระเจ้าทำงานแล้วก็ได้ตั้งผมขึ้น 나를 신뢰하면 하나님을 불신하게 돼 있어요. 교회를 불신하게 돼 있어요. แต่เมื่อเชื่อในตัวเองจะไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในคริสตจักรครับ 그러니까 그 목사도 나하고 똑같으니까 แต่อาจารย์คนนั้นก็เหมือนกับผมครับ 이 보는 세계에 있으니까 อยู่ในโลกที่มองเห็น 그렇게 말한 거죠. ก็เลยพูดอย่างนี้ครับ 근데 지금 시몽섭은 술 안 먹어요. แต่ 지금 ตอน 이제 นี้ชิมองซอกเขาไม่ดื่มเหล้า 도망가고 นะครับ 막 도망가고 했는데 술 먹고 หนีไป 했는데 ก็จริง 지금 이렇게 목사님하고 계세요. แต่ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ครับ 그러니까 저는 늘 보는 것에 있었다는 것입니다. แต่ผมจะอยู่ในสิ่งที่มองเห็นอยู่เสมอครับ 그러면서 뒤에서 이제 하나님은 종은 모든 마음은 보이지 않는 걸로 되었기 때문에 คือจริงๆแล้วพระเจ้าของพระเจ้าครับ 자 하나님의 말씀이라든가 생각이라든가 꿈이라든가 믿음은 보이지 않습니다. ไม่ว่าจะเป็นพระคำของพระเจ้า หรือว่าความคิดหรือความฝันนั้นมองไม่เห็นครับ 여기 보이는 모든 만물은 สิ่งที่เรามองเห็นทุกอย่างนี้ 여러분의 생각이 여러분의 말이 ความคิดของเราและคำพูดของเรา 여러분의 믿음이 และความเชื่อของเรา 여러분의 꿈이 ความฝันของเรา 옷을 입고 나온 것입니다. ได้สวมเสื้อผ้าและปรากฏครับ 이게 보이지 않는 것에 왔다는 거죠. คือมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น 그러니까 ครับ 이것을 바꾸면 인생이 바뀌고 모든 환경이 바뀌게 됐다는 거예요. เมื่อเราเปลี่ยนสิ่งนี้ชีวิตจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ 그래서 목사님은 이제 토고에 오셔가지고 เมื่อที่อาจารย์มาที่โตโก 토고가 세계 서부의 중심이다 말씀하셨어요. อาจารย์ได้บอกว่าโตโกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทางตะวันตก 제가 카메룬에 있었는데 ผมอยู่ที่คาเมรูนตอนนั้นครับ 토고에 한번 15년 전에 대전표 갔는데요. เมื่อ 15 ปีก่อนไปงานอบรมที่นั่นครับ 목사님이 토고가 서부의 중심이고 อาจารย์บอกว่าโตโกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของแอฟริกาตะวันตก 부자고 주는 나라다. แล้วก็เป็นประเทศที่รวยและเป็นประเทศที่ให้กับผู้ประเทศอื่น 제가 20년에 그 말 했을 때 제가 아멘 했겠어요? 웃었겠어요? เมื่อ 20 ปีก่อนตอนที่ผมได้ยินคำนี้ ผมจะอาเมนหรือหัวเราะครับ 여러분이 이거 누가 하셨으면 했을 때 학생한테도 말한 것처럼 เหมือนกับที่ถามว่าทุกท่านว่าใครเอาพระคัมภีร์มาแล้วทุกท่านก็ตอบว่าเด็กคนนี้ 보이는 것은 보이지 않는 것에 왔는데 คือสิ่งที่มองไม่เห็นมาจากสิ่งที่มองเห็นครับ 저도 그러니까 그 말씀할 때 앞에서는 말 안 해요. คือตอนฟังพระคำผมไม่พูดต่อหน้านะครับ 뒤에서 다른 또 똑같은 놈들한테 แต่ไปพูดรับหลังกับพวกเดียวกันครับ 토가 무슨 세계 중심이야. โตโกเนี่ยนะศูนย์กลางของโลก 카메룬이지. ต้องเป็นคาเมรูนต่างหาก 늘 거스리고 아니 앞에 거스린줄 모르다니까요. 죄를 죄인지는 몰랐어요. พูดอย่างนี้ผมต่อต้านแต่ไม่รู้ตัวต่อต้านนะครับ คือไม่รู้ตัวว่าทำบาป 늘 내 소리를 하고 사는 내 소리를. จะพูดเสียงของตัวเองอยู่เสมอครับ 근데 그것이 전 자꾸 마음이 죽어가는 거예요. แต่จิตใจของผมตายไปเรื่อยๆครับ 근데 하나님이 이제 어떠한 교회 안에 있으면서 하나님이 뭘 가르쳐주냐면 แต่เมื่ออยู่ในคริสตจักรสิ่งที่พระเจ้าสอนก็คือ 내가 보는 것이 틀렸다. สิ่งที่ฉันมองเห็นผิด 내 생각 내가 늘 맞는 것 같은데 มันดูเหมือนว่าฉันถูกอยู่เสมอ 보이는 것은 가짜라고 했는데 แต่บอกว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นผิดมุสา 늘 문제가 생기더라고요. มาแล้วมันก็เกิดปัญหาอยู่เสมอครับ 내 것이 틀렸다. 이걸 가르쳐 주셨어요. และพระเจ้าได้สอนว่าอ๋อของผมมันผิด 늘 저는 제 소리를 하고 살았어요. ผมพูดในความอธรรมอยู่เส 내가 มอ 본 ครับ 거, 내가 느끼는 건 내 진실을 말했어요. ผมได้พูดสิ่งที่
จริงครับสิ่งที่ผมมองเห็นสิ่งที่ผมรู้สึกจากจ 가장 ริง 거짓된 게 하나 사람의 마음인데 ๆ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ล่อลวงที่สุดคือจิตใจของมนุษย์ครับ 늘 내 진심을 늦게 말했어요. แต่ผมพูดจากใจจริงของผมอยู่เสมอครับ 가장 거짓된에서 말하는 진실도 거짓된 거예요. ต่อให้เป็นใจจริงก็จริงแต่เป็นสิ่งที่มุสาครับ 하나님 말씀만이 변치 않는 진실이라는 거죠. เป็นสิ่งที่ล่อลวงมีแต่พระคำของพระเจ้าเท่านั้นครับที่มันไม่ล่อลวงครับ 네. 하나님이 틀린 걸 말씀해 주셔서 이제 네. 제가 토고에 왔습니다. แล้วอาจารย์ก็ได้สอนว่าสิ่งนี้มันผิดและผมก็มาที่โตโก 화면에 잘 살고 있었는데 갑자기 토고로 이동이 됐어요. ผมก็อยู่ที่คาเมรูนอย่างดีๆอยู่ดีถูกเปลี่ยนไปอยู่ 제가 โตโก 이제 ครับ 가나, 토고, 베냉, 나이지리아, 카메룬 이동하면서 말씀을 드리면 카메룬, 토고 사람이 제일 수준이 낮고 가난하고 คือผมไปกานาคาเมรูนโตโกเบเนงคือในประเทศเหล่านี้เนี่ยรู้สึกว่าคนโตโกเนี่ยเป็นคนที่คือต่ำรู้สึกว่าเป็นคนที่ฐานะต่ำที่สุดครับ 다른 데는 가서 토고는 가지 말아야겠다 했어요. แล้วมีจิตใจว่าต่อให้ไปที่อื่น แต่จะไม่ไปโตโกเด็ดขาด 그날 토고로 이동이 됐어요. แต่วันหนึ่งได้ไปอยู่ที่โตโกครับ 도망가려고 했는데 도망갈 수가 없어가지고 ตอนนั้นอยากจะหนีแต่หนีไปไม่ได้ครับ 옵션이 두 개예요. แล้วมันมีทางเลือกสองทางเลือก 도망을 ครับ 가든가 ไม่หนี 가든가. หรือว่าก็ต้องไป 그래서 도망갈 수 없어서 토고로 갔습니다. แต่พอหนีไปไม่ได้ก็เลยไปที่โตโกครับ 기대할 게 없더라고요. ไม่มีอะไรจะพึ่งเลยครับ 나도 조그만코 บ้านก็เล็ก 또 1년간 GDP가 900달러 1년 GDP가 แล้ว GDP ของประเทศเนี่ยคือ900 ดอลครับ 태국은 15,000달러 된 것 같은데 ประเทศไทยน่าจะประมาณ 15,000ครับ 2만 달러인가. 근데 이제 หรือ 20,000 그러니까 นี่แหละครับ 그리고 그래서 이제 기대할 게 아무것도 없는 거예요. คือไม่มีอะไรจะพึ่งเลยครับที่นั่น 일요일날 헌금성이 나왔는데 วันอาทิตย์เมื่อตอนที่เปิดตู้ถวาย 동전이 이만큼 나왔어요. 100원짜리 มี 동전이. เหรียญออกมาเท่านี้ครับ 이 사람들이 하나님을 거지로 생각하나. ผมก็คิดในใจว่าอ๋อพวกเขาคิดว่าพระเจ้าคือขอทานเหรอ 그래서 이제 제가 이제 그래서 목사님이 하신 말씀을 선포하기 있어요. 그때는 그때 기대할 게 없어가지고 ตอนนั้นไม่มีอะไรจะพึ่งก็เลยพูดพึ่งพาในสิ่งที่อาจารย์พูดครับ 토고는 서부의 중심이다. โตโกคือศูนย์กลางของแอฟริกาตะวันตก 내가 본 건 내가 느끼는 거 말하는 게 아니고 ไม่ได้พูดในสิ่งที่ผมเห็นและรู้สึกนะครับ 완전히 반대인데 มันตรงข้ามเลยนะครับ 토고는 서부의 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของ 토고는 부자다. แอฟริกาตะวันตกโตโกเป็นประเทศที่รวย 부자다. 이걸 말을 했는데 ได้พูดออกไปครับ 놀라운 변화가 기적이 나기 시작해요. แต่เกิดปาฏิหาริย์ครับ 동전이 지폐로 바뀌어요. เหรียญเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นแบงค์ครับ 돈으로 안 했는데 คือผมไม่ได้บอกให้เขาถวายเงินนะครับ 그래서 사람들이 살아나기 시작을 한 거예요. แล้วผู้คนจิตใจของผู้คนเริ่มฟื้นขึ้นครับ 이 말씀을 듣고 เมื่อได้ฟังได้ยินคำนี้ 다 기르는 말씀을 들었는데 คือคนทุกคนฟังพระคำด้วยหูก็จริงนะครับ 한 사람만 말씀을 믿은 거예요. แต่มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เชื่อในพระคำครับ 아니 저 목사님은 좀 눈이 있나 없나? อาจารย์คนนี้มีตาหรือไม่มีตาเนี่ย 무슨 토고 이런 미제부라고 흡수한 나라가 세계 토고 협의 중심이라고 해. บอกว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของแอฟริกาตะวันตกได้ยังไงเป็นศูนย์กลางของโลกได้ยังไง 무슨 부자야? แล้วบอกว่าร่ำรวยได้ยังไง 저 목사님 네 눈이 없가니 저렇게 말하지 หรือ 마시지. ว่าอาจารย์ไม่มีตาพูดอย่างนี้ได้ยังไง 그런 거예요. 그러면서 이제 내가 지금까지 돈이 없기 때문에 가난하다고 말하는 게 당연하다고 생각했다는 거죠. คือที่ผ่านมาเคยคิดมาตลอดครับว่าเพราะไม่มีเงินก็เลยคิดว่ายากจน แล้วมันก็สมควรที่จะพูดอย่างนี้ 그래서 그는 그 40달러의 단칸방에 แล้วในห้องเล็กๆที่มีก็คือค่าเช่า40 ดอล 가족이 빚잡이 살고 있어요. ทั้งครอบครัวอยู่ที่นั่นด้วยกัน 월세 40달러인데 คือค่าเช่า40 ดอล 월말마다 월세 내를 걱정하면서 사는 사람이에요. เป็นคนที่ต้องกังวลกับค่าเช่านี้อยู่ทุกเดือนครับ 여기서 벗어나려고 막 용을 쓰면 쓸수록 더 가난하게 살았어요. ยิ่งพยายามดิ้นรนจะหลุดพ้นก็ยิ่งยากจน 비참한 인생이었는데 เป็นชีวิตที่แปลกมากครับ 그 돈이 없기 때문에 가난하다고 말하고 살고 살았는데 ที่ผ่านมาใช้ชีวิตโดยที่พูดว่ายากจนไม่มี 아니야 เงินมาตลอด 토고는 부자고 ไม่โตโกร่ำร 사회의 วย 중심이고 주는 나라야. และเป็นศูนย์กลางของฝั่งตะวันตก แล้วเป็นประเทศที่ให้ 그 자기 생각을 버리고 그 말씀 받아들이는 거예요. และทิ้งความคิดนี้และรับพระคำนี้เข้ามาครับ 토고 지도를 사가지고 จะซื้อแผนที่ของโตโกมา 썼습니다. และเขียนครับ
도고가 서부의 중심이고 부자다. โตโกเป็นศูนย์กลางของแอฟริกาตะวันตกและร่ำรวย 그러면 나는 세계 벤트공 필립이다. ไงแล้ว 도고 세계 최고 벤트공 필립이다. ฉันคือเป็นฟิลิปที่เยี่ยมที่สุดในโลก 썼어요. ได้เขียนครับ 그리고 나서 아침마다 외치기 시작했습니다. แล้วก็เริ่มตะโกนทุกเช้าครับ 여러분 말이라는 것은 คำพูดนะครับทุกท่าน 시와 같습니다. เหมือนเมล็ด 여러분 ครับ 입으로 시인한다는 것은 การที่พูดด้วยปากเนี่ย 땅에다 씨를 심는 것 같습니다. มันเหมือนฝังเมล็ดไว้ในดินครับ 여러분 여기 와보니까 와 지옥의 향기 천국의 맛 เมื่อมาที่นี่แล้วมีผลไม้ครับ ที่กลิ่นนรกและ เฮ้ย รสชาติที่อร่อย 그게 뭐야? 어? ทุเรียน 두리야. ทุเรียน 와 진짜 입이 싹 녹아버리더만 이 맛있더라고요. แล้วได้กินอร่อยมากเลยครับ 근데 여기 오늘 두리안을 안 주네. แต่พอมาครั้งนี้ไม่ได้ให้กินทุเรียนนะครับ 두리안을 좋아하는데 แต่ชอบกินทุเรียนนะครับ 다른 음식 좀 가져와 주더라고. เอาอย่างอื่นมาให้ครับนะครับ 내일 당장 나오겠죠. แต่เดี๋ยวคงจะออกมานะครับ 두리안 기대가 됩니다. รู้สึกรอคอยกับทุเรียนนี้มากเลยครับ 그 두리안 너무 맛있어요. ครับทุเรียนอร่อยมากเลยครับ 여러분들 그러시죠? ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ 근데 그 맛있는 것이 어디서 왔을까? แต่ของที่อร่อยนี้มันมาจากไหนครับ 땅에서 왔습니까? 씨에서 왔습니까? มาจากดินหรือมาจากเมล็ดครับ 자, 땅에서 왔다. ใครที่บอกว่ามาจากดิน 할렐루야. 예, 씨에서 왔다. มาจากเมล็ด 예, 좋습니다. 여러분 맛이 없습니다. ดินไม่มีรสชาติครับ 바로 씨에서 왔습니다. มาจากเมล็ดครับ 씨 안에 ในเมล็ดเนี่ย 잎도 싹도 가지도 꽃도 열매 다 들어 있습니다. มีทั้งใบมีทั้งกิ่ง มีทั้งต้น มีทั้งผลไม้อยู่ทั้งหมดครับ 하나님의 말씀은 씨와 같습니다. พระคำของพระเจ้าเหมือนเมล็ดครับ 씨 안에 다 들어 있습니다. ทุกอย่างอยู่ในเมล็ดครับ 그러니까 그 형제가 벤트 형제가 씨를 땅에 심었습니다. แล้วคือบัตเตอร์เพนคนนี้ก็ได้ปลูกเมล็ดเข้าไป 그 ใน 말은 ที่ดิน 토고는 세계 섭의 중심이다. โตโกคือศูนย์กลางของโลก 토고는 부자다. โตโกร่ำรวย 그럼 나는 제가 최고 베이트공 필립이다. และฉันคือฟิลิป คนรวยที่สุดในโลก 씨를 심었습니다. ได้หว่านเมล็ด 많은 사람이 씨는 심습니다. คนมากมายหว่านเมล็ดครับ 근데 문제가 뭐냐? แต่ปัญหาก็คือ 교회 와가지고 เมื่อมาที่โบสถ์ 말씀을 듣고 은혜 입습니다. ได้ฟังพระคำแล้วได้รับพระคุณครับ ได้เข้าใจ 씨는 심는데 หว่านเมล็ดครับ 그걸 끝나버려요. และจบครับ 여러분 남자의 씨가 여자에게 들어오면 เมื่อเมล็ดของผู้ชายเข้าไปในผู้หญิง 끝이 아닙니다. ไม่จบแค่นั้นครับ 임신이 돼야 됩니다. จะต้องตั้งครรภ์ครับ 심겨져야 됩니다. คือมันต้องฝังเข้าไปครับ 끝이 아닙니다. 그다음에 4일 되면 착상이 됩니다. แล้วประมาณอีก3 วันแล้วมันจะเริ่มที่จะเข้าไปในครรภ์ครับ 끝이 아닙니다. ไม่ใช่จบอย่างตรงนั้นนะครับ 10개월이 돼야 아이로 출생을 하는 것입니다. และผ่านไป10 เดือนค่อยออกมาเป็นลูกครับ 2개월, 3개월, 4개월, 5개월 나온 거 보고 이제 유산이라고 말합니다. แล้วถ้า3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนผ่านไปยังไม่โตเราเรียกว่าแท้งครับ 저는 어느 동안 교회 안에서 유산하는 삶을 살았습니다. คือที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตในคริสตจักรเหมือนใช้ชีวิตที่แท้งครับ 40년간 교회에 45년 교회에 있으면서 ผมใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์มา40 ปี 저는 30년간 유산하는 삶을 살았습니다. ผมใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์มาใช้ชีวิตแท้งแบบนี้มา 한마 30 ปีครับ 순간 은혜를 입고 깨달은 게 있어요. คือมีช่วงขณะหนึ่งที่ได้รับพระคุณและได้เข้าใจครับ 그래서 오늘 성경은 말씀을 듣고 지켜서 100배 60배 열매를 맺는 것이 좋은 땅이라고 믿음이라고 좋은 땅이라 했는데 ในพระคำในวันนี้ได้บอกว่าเมล็ดที่ได้หว่านลงไปแล้วก็จะมีผล30 เท่า 60 เท่า 100 เท่าคือดินที่ดี 여러분 교회에서 많은 말씀을 ทุก 듣습니다. ท่านได้ฟังพระคำมากมายในคริสตจักร 은혜를 입습니다. และพระคุณครับ 깨닫는 게 มี 있습니다. สิ่งที่เราเข้าใจ 근데 어떤 말씀이 여러분을 100배 60배 30배 열매 맺는 게 있냐는 거예요. แต่มีพระคำอะไรไหมครับทำให้ทุกท่านออกผล30 เท่า 60 เท่า 100 เท่า 어떤 말씀은 하루 만에 유산이 되불고 บางพระคำแท้งในวันแรก 대문 나가면 유산이 되불고 และส่วนมากก็ถูกแท้งหมดเลยครับ 1개월 유산되고 หรือว่า1 ปีก็แท้ง 6개월 유산되고 หรือว่าไม่กี่เดือนก็แท้ง 어제 유산함을 살다 보니까 ใช้ชีวิตที่แท้งแบบนี้ครับ 어떤 증상이 일어나냐면 ก็เลยเกิดอาการแบบไหนครับ 교만해지기 시작하는 거야. เริ่มเย่อหยิ่งจองหองครับ 나 그 말씀 알아. อ๋อพระคำนี้ฉันรู้ 믿지는 않는데 แต่ไม่เชื่อนะครับ 나 알아. อ๋อฉันรู้ 그것이
지식이 교만이 돼서 ความรู้ทำให้เย่อหยิ่งจอง 그 หอง 안에서 판단하는 사람이 되기 시작해요. แล้วกลายเป็นคนที่คอยตัดสินคนอื่นใน 이건 คริสตจักร 옳고 이건 그렇고 판단을 อัน 하는데 นี้อย่างโน้นอันนี้อย่างนี้ตัดสินครับ 능력이 없는 거예요. แต่ไม่มีความสามารถครับ 한 말씀 제가 들어와서 교회 말씀 많이 들었는데 한 말씀 들어와서 내가 100배 열매 맺는 게 없는 거예요. คือฟังพระคำแต่ละคำแต่ละคำในคริสตจักรแต่ไม่มีผลที่เกิดขึ้น 일본어는 방호사를 존경한 정거는데 뻥인데 존경하는데 คือก็มีอาจารย์พาร์คครับที่เป็นผู้รับใช้ที่ 여러분이 เรานับถือ 존경한다면 ถ้าทุกท่านนับถือจริง 입으로 존경이 아니고 그 말씀 들어와서 나에게 일을 하는 사람이 존경하는 사람이에요. ไม่ใช่ต้องพูดด้วยปากว่านับถือ แต่ว่าพระคำของเขาต้องเข้ามาในใจในชีวิตและทำงานนั่นถึงจะนับถือเขา 여러분이 ครับ 김학세 목사님 존경하시잖아요. ทางทุกท่านนับถืออาจารย์คิมบักเชิร์ใช่ไหมครับ 예. 진짜 존경하는 사람은 แต่คนที่นับถือจริง 그 말씀이 들어와서 여러분 인생을 바꿔주고 열매를 맺는 ๆ 사람이라. พระคำของเขาเข้ามาในชีวิตและทำงานในชีวิตและออกผลครับ 저는 방 목사님 존경한다고 했는데 ผมบอกว่าผมนับถืออาจารย์พาร์ค 한 말씀 들어와서 열매 맺는 게 없어요. แต่ไม่มีพระคำที่เข้ามาและเกิดผลครับ 순간 은혜 있는 거 있죠. มีพระคุณที่ได้รับในช่วงขณะ 다 위산을 시킨 거예요. แต่แท้งหมดเลยครับ 오늘 성경 뭐냐면 พระคำในวันนี้ก็คือ 말씀을 듣고 지키는 사람. คนที่ฟังพระคำและรักษา 그 사람이 믿음이고 옆에 있는 사람 그 사람이 믿음이고 좋은 땅이라는 거예요. นั่นคือความเชื่อและเป็นดินที่ดีครับ 어떤 말씀 여러분 지켜서 100배 60배 열매 맺는 게 있냐는 거예요. มีพระคำอะไรที่ทุกท่านรักษาและเกิดผล100 เท่า 60 เท่า 30 เท่าหรอครับ 다 위산하는 삶을 살았어요. ใช้ชีวิตแท้งมาทุกตลอดครับ 처음으로 그 말씀 한번 지켜봤는데 เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้รักษาคำพูดนั้น 기적이 일어나기 시작한 거예요. เริ่มเกิดปาฏิหาริย์ครับ 저는 카메론 12년 있었는데 교회 땅 하나 못 샀는데 ผมอยู่ที่คาเมรูนมา 12 ปี ซื้อที่ดินไม่ได้สักที่ครับ 토고에 7년 만 7년 했어요. ตอนนี้อยู่ที่โตโกมาได้ 7 ปีแล้วครับ 50개 교회 개척이 되고 수십만 평의 땅을 얻게 되고 ได้ตั้งโบสถ์70 แห่ง แล้วก็ได้รับที่ดินหลายไร่เลยครับ 날마다 기적이 일어나기 시작한 거예요. เกิดปาฏิหาริย์ทุกๆวันครับ 그러면서 야, 내가 카메론 사역에 실패했다. ผมก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของผมที่แคเมรูน 내 ล้มเหลว 마음을 가지고 하는 거다고 การทำด้วยจิตใจของผมเอง 주님 것을 받아서 하는 것도 하늘과 땅 차이로 살아가는 거예요. กับการรับของพระองค์เข้ามาและกระทำต่างกับราวฟ้ากับดินครับ 카메론 12년 사역을 했는데 รับใช้พระเจ้าที่เคเมรูนมา 12 ปีครับ 겉으로는 뭐 1,600명 되는 사람들 그 다음에 뭐 교회를 20개 되고 됐는데 ภายนอกดูเหมือนมีสมาชิก 1,600 คนแล้วก็มีโบสถ์ประมาณ 20 กว่าแห่ง 도고 와서는 1년도 안 됐는데 30개 넘게 있는 교회를 짓고 แต่มาที่โตโกไม่ถึง 7 ปีครับตั้งโบสถ์ 30 กว่าแห่ง 또 10,000명 성도가 되고 แล้วก็มีสมาชิกขึ้นมาถึงหมื่นคน 교회 종이 하신 말씀만 했는데 แค่พูดตามที่ควบใช้พูดครับกับในคริ 내 สตจักร 마음으로 하는 거다고 조언 받아서 하늘과 땅 차이 되면서 내가 죄가 발견되기 시작한 거예요. การทำด้วยจิตใจของตัวเองกับการรัดจิตใจของผู้รับใช้มาทำเนี่ยได้เห็นว่ามันคือความบาปนี่เอง 뺑 형제가 땅에 씨를 심고 มันเหมือนกับได้ฝังเมล็ดลงไปในดิน 아침마다 외치기 시작했어요. และบัตเตอร์ก็เริ่มตะโกนทุกเช้า 나는 세계 최고 페인트공 필립이다. ฉันเนี่ยคือฟิลิป 이 바로 물을 주는 것입니다. ที่เยี่ยมที่สุดในโลกนี่คือให้น้ำครับ 어떻게 말씀을 지킵니까? จะรักษาพระคำได้อย่างไร 우리는 시간 지나면 기억이 흐리다게 되어 있습니다. เมื่อเวลาผ่านไปเราจะค่อยๆจะความทรงจำจะเริ่มจางครับ 말씀을 지키는 다른 길이 없습니다. การรักษาพระคำไม่มีวิธีทางอื่นครับ 반복하는 게 반복. แค่ต้องทบทวนต้องซ้ 계속 아침마다 일어나서 반복 시간은 반복해줘야 돼요. ำทุกเช้าตื่นขึ้นมาต้องซ้ำเรื่อยๆทุกวัน 아까 나온 학생들 เมื่อสักครู่คนที่ออกมา 반복해야 돼요. ต้องซ้ำพูด 알코올은 ซ้ำครับ 독이다. แอลกอฮอล์คือพิษ 마약은 독이다. ยาเสพติดคือพิษ 내 아내를 제한 모든 자는 독이다. และนอกจากภรรยาของฉันแล้ว ฮารุเอะ ทุกคนคือพิษ 100번씩 วันหนึ่ง100 ครั้ง 100일을 계속하면 และพูด100 วัน 20일이라면 습관이 되고 แล้วเมื่อผ่านไป 20 วันจะเริ่มเป็นนิสัย 같은 일을 반복하면 20일이 되면 습관이 됩니다. เมื่อพูดซ้ำไปเรื่อยๆ 20 วันจะเป็นเริ่มเป็นนิสัยครับ 이렇게 계속 100일을 하게 되면 แล้วเริ่มพูดเรื่อยๆเป็น100 วัน 우리의 무의식의 입력이 되는 것입니다. มันจะจารึกในห่วงเราโดยเราไม่รู้ตัวครับ 인간은 98%가 무의식에 의해서 행동합니다. คือ 90% ของมนุษย์เรากระทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวครับ 자동으로 한다. 자동. คืออัตโนมัตินั่นเองครับ 습관에서 มาจากนิสั 그래서 ย 이걸 해놓으면 แต่ถ้าเราทำสิ่งนี้ไว้ 여러분 무의식에 입력이 되기 때문에 มันจะถูกจารึกในสิ่งในโดยไม่รู้ตัว 독이고 แอลกอฮอล์คือพิษ
마약은 독이고 ยาเสพติดคือพิษ 내 안에 태어난 모든 여자는 독이다. นอกจากภรรยาของฉันและทุกคนผู้หญิงทุกคนคือพิษ 의식이 되어 있기 때문에 มันจะถูกจารึกไว้ค 딱 รับ 오면 거부 반응이 딱 일어나게 됐어요. แล้วเมื่อเจอปุ๊บจะเกิดต่อปฏิเสธและต่อ 인간의 ต้าน 의지가 각오로 안 됩니다. ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจความพยายามนะครับ 그래서 그 벤트 형제가 뭐라 그러냐면 แล้วบัตเตอร์เฟนคนนี้ก็พูดว่า 인형이 저를 초청을 했어요. ได้เรียนเชิญผมหลักจากนั้น 그 가난한 거지 형제인데 เป็นบัตเตอร์ที่ยากจนมากครับ 우선 제가 땅을 사고 집을 짓습니다. อาจารย์ครับผมได้ซื้อที่ดินแล้วได้สร้างบ้านครับ 예배를 한번 봐주세요. มานมัสการที่บ้านหน่อยครับ 갔는데 진짜 땅을 사고 예배를 근데 법이 집을 짓어요. บ้านเนี่ยคือเขาได้ซื้อที่ดินแล้วสร้างบ้านจริงๆครับ 비참을 사는 사람인데 เขาใช้ชีวิตที่มันน่าสมเพชมากนะครับ 어떻게 된 거야? เธอเป็นมายังไงเนี่ย 간증 제가 했더만 지금 간증을 쫙 하기 시작했습니다. แล้วเขาก็เริ่มให้คำพยานเหมือนกับที่ผมเล่ากับทุกท่านฟัง 어느 날 ครับ 손님이 전화가 왔습니다. วันหนึ่งก็มีลูกค้าโทรมา 여보세요. 저는 안녕하세요. 최고 손님. 저는 세계 최고의 밴드공 필립입니다. ก็ได้รับโทรศัพท์ครับสวัสดีครับ ผมเป็นคนที่ชื่อว่าเฟนคนที่เยี่ยมที่สุดในโลกครับ 손님이 깜짝 놀란 거예요. ลูกค้าตกใจครับ 한 번 들어보진 말을 들은 거예요. ไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนครับ 나 너 한번 만나고 싶다. เฮ้ยฉันอยากจะเจอกับคุณ 약속 장소 정해가지고 แล้วก็นัดไว้ครับ 기다리고 있었습니다. และรอ 야 세계 최고 밴드공 필립이라는데 อ๋อเป็นนักทาสีที่เยี่ยมที่สุดในโลกเหรอ 한번 보자. ไหนลองมาดูซิ 큰 사람의 큰 차를 모고 ก็ 오겠지. คงจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ขับรถที่ดีขับมาแน่เลย 키 조그만 놈이 오토 사고 온 거예요. แล้วแต่ก็เป็นคนเล็กตัวเล็กๆคนเตี้ยๆขับมาครับ 네가 최고 밴드공이야 필립이야? นี่เธอเป็นคนที่เป็นนักทาสีเก่งที่สุดในโลกจริงเหรอ 맞습니다. ใช่ครับ 진짜야. จริงเหรอ 그러니까 이제 뭐라고 했냐면 แล้วเขาก็พูดว่า 밴드공이 คือเบอร์เป็นคนที่ 당신 พูดว่า 큰 골리앗을 누가 죽인지 아냐? คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าโกลิยัตที่ตัวใหญ่ 조그만 다윗이다. ดาวิดเล็ก 그러니까 손님이 너 목사야? ๆ ลูกค้าคนนั้นก็เลยบอกว่าเธอเป็นศิษยาภิบาลเหรอ 아닌데요. อ๋อไม่ใช่ 마음을 열고 เขาก็เปิดใจครับ 큰 또 사업을 줬어요. แล้วก็ให้ธุรกิจของเขาฝาก 지금은 ไว้กับบัตเตอร์คนนี้ 지금은 또 빨름에 땅선 사놓고 땅 3,000평 땅 사놓고 ตอนนี้ก็ซื้อที่ดินอีกที่หนึ่งครับที่ใหญ่ประมาณ 노메 10 ไร่ 시내 ครับ 땅을 3개 사놓고 ในตัวเมืองครับ 20명의 직원단 사장이 됐어요. แล้วก็เป็นประธานของพนักงาน 20 คนครับ 뭘 했습니까? อะไรเป็นทำให้เขา 그런 เป็น 거 อย่างนี้ 없어요. ไม่ทำอะไรครับ 생각을 바꿨어요. 말을 바꿨어요. แค่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดครับ 나는 돈 없대 가난하다. อ๋อฉันไม่มีเงินฉันยากจน 아니야. 나는 세계 최고 페인트공이다. เปลี่ยนเป็นฉันเป็นนักทาสีที่เยี่ยมที่สุดในโลก 운명이 바뀌고 그다음 삶이 바뀌고 생활이 ชะ 바뀌고 ตาชีวิตเปลี่ยน 운 바뀌고 인생이 바뀐 거예요. และชีวิตเปลี่ยนและทุกอย่างเปลี่ยนครับ 자, 이게 무슨 이야기냐? เป็นเรื่องอะไรครับ 또 시간 너무 없죠. 33분 했는데. 네. 네. 이제 또 내일 또 있으니까 끝내겠습니다. 내 많이 다 잘한 게 아니니까 시간 됐어. เวลาก็ไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พูดต่อพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ 계속 오셔야 돼. พรุ่งนี้ต้องมานะครับ 스스로 이어지니까. เพราะมันเรื่องมาต่อกันนะครับ 오늘 제가 유산한 삶을 살았는데 อ่ะสรุปก็คือที่ผ่านมาใช้ชีวิต 제가 ชีวิตที่แท้งครับ 처음으로 목사님한테 한 말씀 받았어요. แต่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้รับคำของอาจารย์ครับ 도가 서부의 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของแอฟริกาตะวันต 그래서 ก 그 말만 하는 순간 동안에 เมื่อตอนที่พูดสิ่งนี้ออกไป 저희들이 100개 땅을 걷고 센터를 짓습니다. และเราตอนนี้เรากำลังสร้างเซ็นเตอร์ของเราประมาณ100 แห่งใน 네, โตโก 말할 수 없는 기적이 일어나기 시작했어요. เริ่มมีปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถอธิบายเกิดขึ้นครับ 내일 사진 보여드리겠습니다. พรุ่งนี้จะเอารูปมาให้ดูนะครับ 좋은 땅에서 말씀을 듣고 지키는 거다. แผ่นดินที่ดินที่ดีคือรักษาคำและเก็บไว้ 반복하는 것밖에 반복. และการรักษามีแค่อย่างเดียวครับคือพูดซ้ำไปเรื่อยๆครับ 100배 61매일 때까지. จนกว่าอะไรครับจนกว่าจะให้ผล100 เท่าครับ 그래서 여러분 지금부터라도 และต่อให้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ 한 말씀 교회 말씀 약속 말씀을 แค่พระคำเดียวพระคำในโบสถ์ 계속 ฟัง 지키면 และรักษา 160배 기이한 열매가 일어납니다. แล้วจะมีผลที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น100 ท่าครับ 예, 그래서 이제 지금까지 유산한 삶을 끝내시고 ขอให้ทุกท่านจบชีวิตที่แท้งนะครับ 네, 오늘 말씀 보시면 지금까지 유산한 삶을 อ๋อ 살았다. วันนี้ได้ฟังพระคำแล้วได้ใช้ชีวิตอ๋อฉันใช้ชีวิตที่แท้งมาตลอด 사람 นี่เอง 들어보세요. 사람 들어보세요. ใครที่รู้สึกอย่างนี้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 예, 아이고 감사합니다. ครับขอบคุณครับ
예, 다시 이제 유산 끝냅시다. ครับจบชีวิตที่แท้งนี้ได้แล้วนะครับ 이번에 50년 유산이 딱 끝나고 และขอให้จบชีวิตที่แท้ง 100배, นี้ 60배 열매 있는 귀한 기적이 일어나기 삶 속에 일어날 และ 수 ขอ 있습니다. ให้เป็นชีวิตที่มีค่าที่เกิดผล 30 เท่า 60 เท่า 100 เท่าครับ 예, 근데 네, 기도하겠습니다. 네, ครับอธิษฐานร่วมกันนะครับ 사랑하는 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาครับ 오랫동안 보는 것조차 보는 걸 말하고 이야기하고 살았습니다. ที่ผ่านมาเราพูดในสิ่งที่เรามองเห็นมาตลอดครับ 하나님 우리가 믿음을 해요. 보는 것을 행치 안다고 했습니다. ได้บอกว่าเราอยู่ในความเชื่อไม่ได้ตามสิ่งที่เรามองเห็นครับ 육신은 하나님을 거스리는데 เนื้อหนังต่อต้านพระเจ้า 이제 이런 결국 보는 거 말고 이제 믿음을 쫓아 행한다면 และถ้าเราได้รับความ 하나님 เชื่อเข้ามา 놀랍게 역사할 줄 믿습니다. ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทำงานอย่างอัศจรรย์ 좋은 ครับ 땅이라 해서 말씀을 듣고 지키서 인내해서 100배, 60배 열매 맺는 거라고 했습니다. แผ่นดินที่ดีนั้นพระคัมภีร์ได้บอกว่าคือการเก็บและรักษาพระคำไว้ 말씀을 지키는 다른 법이 없습니다. การรักษาพระคำไม่ 계속해서 มีวิธีทางอื่น 반복해서 하는 것밖에 외에 นอกจากการซ้ำทบ 그래서 ทวนเรื่อย 성경은 복인 사람은 날마다 여호와 말씀을 묵상 반복하는 삶이라고 말했습니다. ๆ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ได้บอกว่าคนที่เป็นสุขคือการทบทวน 어떤 ถึงพระ 우리가 คำของพระ 유산한 เจ้า 삶을 살았는데 ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตที่แท้ง 이제 유산한 삶 끝내고 แต่ขอให้เราได้จบชีวิตนี้ 100배, 60배, 30배 열매 맺는 귀한 믿음의 역사들이 계속 교회 안에 일어날 수 있도록 축복해 주시길 원합니다. ขอให้ได้มีการทำงานแห่งความเชื่อที่เกิดผล 30 เท่า 60 เท่า 100 เท่าอย่างมีค่าในคริสตจักรนี้ด้วยเถอะครับ 네, 감사드리고 예수님 이름으로 기도했습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 네, 마치겠습니다. ครับจบเท่านี้นะครับ